안녕하십니까. สวัสดีครับ 예, 반갑습니다. ยินดีที่ได้พบกันนะครับ 좀 스케줄이 빡빡하죠? ตารางเวลาค่อนข้างแน่นใช่ไหมครับ 예, 아침에 말씀 듣고 ฟังพระคำตอนเช้า 식사하시고 แล้วก็ทานอาหาร 또 말씀 듣고 แล้วก็มาฟังพระคำอีกรอบหนึง 식사하시고 แล้วก็ทานอาหาร 또 아카데미 하시고 แล้วก็มีอะคาเดมี่ 또 바로 오후에 이렇게 여러분들이 앉아 계시는 모습을 보니까 너무 좋습니다. แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าดูดีมากเลยนะครับ 예, 오늘 오후에 우리가 에베소서 1장 찾겠습니다. เราจะดูในพระคำเอเฟซัสบทที่1ครับ 신약 성경입니다. เอเฟซัสบทที่1นะครับพันธสัญญาใหม่ 에베소서 1장 เอเฟซัสบทที่1นะครับ 예, 찾으셨으면 3절부터 ถ้าเจอแล้วก็ตั้งแต่ข้อที่3นะครับ 14절까지 읽겠습니다. จนถึงข้อที่14ครับ 다 찾으셨습니까? เจอกันทุกคนหรือยังครับ 예, 아직 못 찾으신 분들도 เห 계시는데 มือนจะยังมีคนหาไม่เจอนะครับ 통역하시는 분이 읽겠습니다. เดี๋ยวคนแปลจะอ่านนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการ ในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลกเพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อนตามที่ชอบพระทัยพระองค์ ให้เป็นบุตรโดยพระเยซูคริสต์เพื่อจะให้เป็นที่สรรเสริญพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งทรงโปรดประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ซึ่งได้ทรงประทานแก่เราอย่างล้นเหลือล้นให้มีปัญญาสุขุมและมีความเข้าใจพระเจ้าได้ทรงโปรดให้เรารู้ความล้ำลึกในพระทัยของพระองค์ตามพระเจตนารมณ์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงดำริไว้ในพระคริสต์ประสงค์ว่าเมื่อเวลากำหนดครบบริบูรณ์แล้วพระองค์จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกไว้ในพระคริสต์ในพระองค์นั้นตามพระดำริของพระองค์ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่ได้ทรงติตองไว้สมกับพระทัยของพระองค์เราทั้งหลายผู้ได้หวังใจในพระคริสต์ก่อนได้รับกำหนดและรับการแต่งตั้งให้เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเมื่อท่านได้ฟังสัจจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและได้วางใจในพระองค์ได้รับการผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญาเป็นมัดจำของการรับมรดกของเราจนกว่าเราจะได้รับเป็นกรรมสิทธิ์เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์ 예, 감사합니다. ครับขอบคุณครับ 사람이 짐승과 좀 다른 부분이 있습니다. คนเรานั้นมีส่วนที่ต่างจากสัตว์ครับ 물론 여러 가지 다른 것이 있겠죠. แน่นอนว่ามีส่วนต่างหลายอย่างนะครับ 우리가 학교에서 배운 대로라면 ถ้าตามที่เราเรียนจากโรงเรียน 사람과 짐승의 차이가 ความแตกต่างระหว่างคนกับสัตว์นั้น 짐승은 네 발로 기어다니는데 เขาจะบอกว่าสัตว์นั้นคานสี่ขา 사람은 직립 보행을 한다. แต่คนเรานั้นก็จะยืนสองขาและเดินได้ 언어를 사용할 줄 안다. แล้วก็ใช้ภาษาเป็น 도구를 사용할 줄 แล้ว 안다. ก็ใช้เครื่องมือเป็น 불을 사용할 줄 แล้วก็ 안다. ใช้ไฟเป็น 사실 그런 것들은 어떤 기능적인 외형적인 차이고요. แต่ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งภายนอกที่อาจจะเป็นความสามารถต่าง 사람과 짐승의 차이가 있다면 ๆ แต่ถ้าพูดถึงความแตกต่างระหว่างคนกับสัตว์ 짐승은 본능으로 삽니다. คือคนเนี่ยมนุษย์นั้นใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ 사람은 생각이 ขอโทษ 있어요. ครับสัตว์เนี่ยใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณแต่คนเนี่ยมีความคิด 이성으로 산다 그러거든요. คือใช้ชีวิตตามสตินั่นเอง 그래서 짐승의 세계는 발전이 없습니다. เพราะฉะนั้นสัตว์เนี่ยไม่มีการพัฒนา 왜냐하면 생각하는 기능이 없기 เพราะมันไม่ 때문에. ได้มีความสามารถในการคิดไต่ตอง 뭐 이렇게 짐승이 너무 이렇게 배고플 때마다
짐승을 잡아먹는데 너무 힘드니까 สัตว์เมื่อตอนที่มันหิวแล้วมันจะไปล่าสัตว์แล้วมันเหนื่อยมาก 우리도 사람처럼 목장을 만들자. โอ้ยเราทำเหมือนคนดีกว่าไปเลี้ยงสัตว์เป็นปศุสัตว์ดีกว่า 그래서 염소나 양을 แล้วเราก็เลี้ยงแกะแพะเองเลย 동굴 속에다가 잡아놓고 จับแพะมาแล้วเอาขังไว้ในถ้ 길러가면서 먹자. ำแล้วเลี้ยงมันไปกินไปก็น่าจะดีนะเนี่ย 아, 이 고기가 너무 질겨. โอ้ยเนื้อมันเหนียวจังเลย 불에다가 구워 먹어야지. เอาไปย่างกินในไฟดีกว่า 이렇게 생각하는 짐승은 คือ 없습니다. ไม่มีสัตว์ตัวไหนมานั่งคิดแบบมนุษย์แบบนี้ 그렇기 때문에 짐승의 세계는 เพราะฉะนั้นในโลกของสัตว์ 500년 전이나 지금이나 똑같이 จะ 삽니다. ผ่านไป 500 ปีหรือตอนเนี้ยก็เหมือนเดิมครับ 짐승이 무슨 뭐 아파트를 만들거나 คือสัตว์เนี่ยมันไม่ได้มาสร้างอพาร์ตเมนต์ 자동차를 만들거나 หรือมันไม่ได้สร้างรถ 이렇게 좋은 집을 짓거나 หรือไม่ได้สร้างบ้านดี 그렇게 할 수 없는 것 중에 하나가 생각을 못하는 ๆ มัน 겁니다. ทำแบบนั้นไม่ได้เพราะมันไม่สามารถคิดไต่ตองได้ 근데 이제 사람과 짐승의 아주 뚜렷한 차이는 사람은 생각한다는 ความ 겁니다. แตกต่างที่ชัดเจนมากระหว่างมนุษย์กับสัตว์ก็คือมนุษย์คิดนั่นเอง 그래서 사람이라면 ถ้าเป็นมนุษย์ 크게 세 가지 정도를 자기에게 질문을 해봐요. จะต้องลองถามสัก3อย่างเป็นเรื่องใหญ่ ๆ กับตัวเองสักครั้งหนึ่งอยู่แล้ว 나는 어디에서 왔다가 어디로 가지? คือเรามาจากไหนและไปไหน 내가 이런 세상에 살겠다고 선택도 안 했고 결정도 안 했는데 เราไม่ได้เป็นคนเลือกหรือตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตบนโลกด้วยซ้ 내가 이런 나라에서 ำในประเทศแบบนี้ 이런 집안에서 กับบ้านครอบครัวแบบนี้ 내가 이런 모양으로 출생하고 싶지도 않았을 텐데 แล้วฐานะแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะอยากเกิดแบบ 여러분들이 นี้ 태어나고 보니까 타일랜드잖아요. แต่พอเราเกิดมาปุ๊บเรารู้ตัวอีกทีก็ไทยแล้ว 태어나고 보니까 치앙마이잖아요. มาอยู่เกิดปุ๊บก็รู้แล้วว่ามารู้ว่าเป็นเชียงใหม่แล้ว 여러분들이 결정했습니까? มีใครเลือกเกิดไหมครับ 여러분들이 선택을 했나요? มีใครตัดสินใจหรือเปล่าครับ 아, 나는 이런 아버지 어머니 밑에 태어나고 싶지 โอ้ย 않았는데 เราไม่อยากจะเกิดกับพ่อแม่แบบนี้เลย 그럴 수 없죠. แต่เราเลือกไม่ได้ครับ 우리는 이런 결정도 안 했는데 เราไม่ได้ตัดสินใจกันครับ 누가 나를 이런 곳에 보낸 거야? แต่ใครส่งเรามาที่นี่กันนะ 그리고 나는 누구지? แล้วเราอะเป็นใคร 내가 누구지? เราเป็นใครกันเนี่ย 여러분 이런 부분에 대해서 사람들은 알고 싶어요. ปกติคนก็มักอยากรู้เรื่องพวกนี้ 아, 죽으면 끝이야? เอ๊ะตายแล้วก็จบหรือเปล่านะ 아니면 또 다른 세계가 있어? หรือมันอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่ม 만약에 그런 세계가 있다면 나는 정말 그런 세계에 갈 수 있나? ถ้าหากว่ามันมีแบบนั้นจริงแล้วเราจะไปได้ไหม 그래서 사람들은 크게 그런 몇몇 가지를 생각을 해요. คนเราก็จะคิดเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่ๆห 내가 ลายอย่าง 누구인가? ว่าเราเป็นใคร 그리고 내가 무엇을 위해서 살 것인가? ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร 나는 어디에서 왔다 어디로 가지? เรามาจากไหนแล้วจะไปไหน 이런 것들을 알고 싶은데 เราก็จะอยากรู้เรื่องแบบนี้ 그런 걸 정확하게 이야기해 주는 종교가 없습니다. แต่ไม่มีศาสนาไหนที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน 여러분 ละเอียด 불교의 시작이 고타마 시타르타라는 사람에 의해서 시작이 อย่าง 됐는데 ศาสนาพุทธเนี่ยเริ่มต้นมาจากอย่างที่เรารู้คือพระเจ้าเศรษฐถะ 인도의 한 조그만한 나라의 왕자였어요. ก็เป็นเจ้าชายในเมืองเล็กๆของอินเดียแห่งหนึ่ง 이 사람이 그런 걸 알고 싶었어요. แล้วเขาเองก็อยากจะรู้เรื่องแบบ 그냥 นี้ 왕궁에서 화려하게 살 때는 몰랐어요. ตอนที่เขาอยู่ในวังอยู่แบบหรูเขาไม่รู้ 모든 것들이 갖추어져 있는 แต่ว่ามันมีทุกอย่างครบอยู่แล้ว 좋은 ครับ 음식, มีทั้งอาหารดี 좋은 ๆ 환경, มีทั้งสภาพแวดล้อมดี 주변에 젊고 예쁜 ๆ 여자들, มีผู้หญิงสวยๆสาวๆเยอะแยะ 한 มากมาย 나라의 왕자. เป็นเจ้าชายคนหนึ่ง 그냥 그렇게 살 때는 몰랐는데 ตอนที่อยู่ในวังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร 어느 날 신하와 함께 밖을 나왔어요. แต่วันหนึ่งเนี่ยได้ออกมาข้างนอกพร้อมกับพวกข้าราชการ 근데 이제 어떤 사람이 허리가 완전히 굽어가지고 가는 แล้ว 거예요. วันหนึ่งก็เห็นคนคนหนึ่งที่หลังโก่งมากๆเดินอยู่ 왜 저 사람은 저렇게 허리가 굽었지? แล้วก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงโก่งแบบนี้ 왕자님 เจ้าชายครับ 늙었다는 겁니다. เป็นเพราะว่าเขาแก่แล้วครับ 오, 사람이 젊고 싱싱하게만 사는 게 โอ้ 아니구나. คนเราก็แก่แบบนี้เนาะไม่ได้หนุ่มแบบนี้ตลอดไป 와, 사람이 늙는다고
คนเราแก่เหรอ 예. ใช่ครับ 조금 있다 가는데 สักพักหนึ่งผ่านไปเรื่อย 어떤 사람이 나무에 힘없이 누워 ๆ ไป 있어요. เจอคนที่กำลังนอนอยู่ตรงต้นไม้แบบไม่มีแร 저 ง 사람은 왜 แล้ว 저렇습니까? คนนี้เขาเป็นอะไร 예, 왕자님 병들은 อ๋อ 겁니다. เขาป่วยอยู่ครับเจ้า 아, ชาย 건강하게만 사는 게 아니구나. อ๋อคนเราไม่ได้แข็งแรงอย่างเดียวเหรอ 원치 않는 저런 질병에 걸리기도 โอ้ 하는구나. มีป่วยแบบนี้ด้วย 그리고 또 좀 더 가는데 ไปสักพักหนึ่ง 막 무슨 행렬이 있어요. แล้วมันเหมือนมีขบวนอะไรบางอย่าง 저건 또 แล้ว 뭡니까? อันนี้อะไรเนี่ย 예, 왕장님 사람이 죽어서 장례를 치르는 겁니다. อ๋อน่าจะมีคนตายครับกำลังจะจัดงานศ 이 พ 사람이 그걸 보면서 แล้วพอเขาเห็นแบบนั้น 왜 사람은 태어나서 늙고 병들고 죽는가? ก็เริ่มมานั่งคิดว่า คนเราทำไมต้องเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องป่วยต้องตาย 이 뭔가 원인이 있을 거다. มันต้องมีสาเหตุสิ 나도 그 길을 갈 เฮ้ย 텐데 เราเองก็วันหนึ่งต้องไปถึงทางนั้นแน่ 지금은 เล 한 ย 나라의 왕자고 แม้ตอนนี้เราจะเป็นเจ้าชายของประเทศหนึ่ง 장차 왕이 될 것이고 แล้ววันหนึ่งเราอาจจะเป็นกษัตริย์ 그리고 내가 화려한 음식을 먹고 แล้วอาจจะได้กินอาหารหรู 좋은 เรื่อย 옷을 입고 ๆใส่เสื้อผ้าดี 그래도 세월이 지나면 나도 저렇게 ๆ แต่สัก 늙고 วันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเราก็ต้องแก่แบบนั้น 병이 들고 วันหนึ่งเราอาจจะป่วยแบบ 나도 นั้น 죽을 거 아니야. แล้ววันหนึ่งเราก็อาจจะตายอย่างนั้น 아, 나 그 원인을 좀 알고 싶다. อยากรู้จังเลยว่าเพราะอะไร 분명히 이런 문제가 일어나는 이유가 있을 거야. มันต้องมีเหตุผลที่เป็นแบบนี้สิ 그래서 그 화려한 왕궁을 떠나서 ก็เลยยอมทิ้งละวังที่หรูหรา 그 당시 많은 어떤 현자들을 찾아서 แล้วก็ไปหาพวกนักบุญหรือว่านักพรตหรือจะเป็นฤาษีมากมายที่มีชื่อเสียงตอนนั้น แล้วก็ไปนั่งฟังเขาเยอะแยะมาก 다 มาย 불러들 수 แต่ 없었어. ก็ไม่เจอคำตอบ 그래서 이 사람이 많은 고행을 통해서 ก็เลยพยายามลองทุกข์ทำให้ตัวเองทุกข์หลาย ๆ วิธี 자기가 하나 그냥 깨달은 건 뭐냐? แล้วสิ่งหนึ่งที่ได้ค้นพบตระหนักรู้ในตอน 이런 นั้นก็คือ 모든 것들은 그냥 우연히 생긴 สิ่ง 거야. เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญทั้งนั้น 그냥 어떻게 하다가 보니까 연결이 พอ 되어서 ไปมามันเริ่มเรื่องราวเชื่อมกัน 그냥 생겨난 것이고 แล้วมันก็เลยบังเอิญเกิดขึ้น 결국 인생은 아무것도 잡을 것이 없는 공이구나 공. ชีวิตของคนเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจับต้องไม่ได้มันคือ 그래서 ศูน 왜 ย์ 인간들이 이렇게 고생을 하느냐? แล้วทำไมคนเราต้องทุกข์ลำบากกันขนาดนี้ 그건 집착하기 때문에 เพ 그렇다. ราะเรายึดติดนี่เอง 돈에 집착하고 เรายึดติดกับเงิน 권력에 เรายึดติดกับ 집착하고 อำนาจ 건강에 เรายึดติดกับสุ 집착하고 ขภาพ 그래서 집착을 좀 버리자. เรามาทิ้งสิ่งที่ยึดติดดีกว่า 그건 방법이 없어요. มันไม่มีวิธีละ 그냥 어떻게 수행하다가 보면 ก็ลองไปปฏิบัติธรรมเรื่อยๆนั่นเอง 어느 날 จน 깨달아진다고. วันหนึ่งเหมือนตระหนักรู้ 얼마만큼 จนต้องทำจนถึงเท่าไหร่ 어느 정도 ต้องทำขนาดไหน 어떤 방향으로 แล้วต้องไปทิศทางไหน 그걸 정확하게 이야기해 주지를 ก็ไม่ได้ 못했어요. รู้วิธีอย่างชัดเจนหรอกครับ 그러니까 답답한 거죠. ก็เลยอึดอัดมาก 근데 여러분 성경은 แต่ต่างจากพระคัมภีร์เนี่ย 예, 시작과 끝이 있어요. บอกตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนจุดจบ 여러분 성경이 다른 종교와 다른 부분이 พระคัมภีร์ 뭐냐면 นั้นมีจุดที่ต่างจากเรื่องศาสนา 예, เป็นอย่างมาก 성경은 시작이 있고 끝이 เพราะพระ 있어요. คัมภีร์มันจะมีบอกจุดเริ่มต้นและบอกจุดจบด้วย 여러분 ครับ 불교는 시작이 없어요. ถ้าเป็นศาสนาพุทธไม่มีจุดเริ่มครับ 연기법이라고 그러죠. 뭔가 그냥 우연한 가운데서 일어났다. 그 ซึ่งเขาก็จะใช้หลักการประมาณว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญเกิดขึ้นโดยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชา 아이 ติ 몰라. เฮ้ยไม่รู้หรอกไม่รู้ 그냥 우연히 된 แต่ 거야. มันไปเกิดขึ้นเองเกิดขึ้น 그리고 เอ 이렇게 ง 살다가 แล้วอยู่ๆไป 다시 돌아가. เดี๋ยวมันก็จะกลับไปเหมือนเดิม 그 กลับไปเหมือนเดิม 윤회라고 그래요. 윤회 돌고 ซึ่ง 돈다. ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนอย่างนั้นนะครับ 여러분 근데 성경은 ซึ่งแต่ถ้าเป็นพระคัมภีร์ 시작이 있고 ก็จะบอกว่ามันมีจุดเริ่มต้นนะ 끝이 있는 และมันมี 거예요. จุดจบ 여러분 진짜 신은 ถ้าเป็นพระเจ้าหรือเทพเจ้าจริง 그런 부분에 대해서 너무 분명하게 มันต้อง 이야기해요. รู้ชัดเจนอยู่แล้วแหละ 아까도 이야기했지만 อย่างที่ผมพูดบอกไปแล้วนะครับ 사람들은 그 세 가지 질문이 있어요. คือคนเรามันมีคำถาม3อย่าง 난 หลัก 어디서 ๆค 왔다 รับ 어디로 가지? เรามาจากไหนแล้วไปไหน 나는 누구지? เราเป็นใคร 내가 어떻게 살아야 แล้วเราต้อง 되지? อยู่ยังไงอยู่เพื่ออะไร 그래야 죽음 앞에 섰을 때 เมื่อตอนที่ยืนต่อหน้าความตาย 아, 나 후회 없어. จะได้รู้สึกว่าเราไม่เสียใจ 난 ภายหลัง 정말 만족해. เฮ้ยเราพอใจแล้ว 나는 가치 있고 เรามีค่า 보람되고 รู้สึกว่าคุณมีคุณค่า 의미 있는 삶을 แล้วใช้ชีวิต 살았어. อย่างมีความหมาย 여러분 그렇게 말할 수 있는
사람, คนที่สามารถพูดได้แบบนี้ 정말 행복한 เป็น 사람이에요. คนที่มีความสุขจริงๆ 여러분 ครับ 저는 어머니 뱃속에서부터 교회를 ทุก 다녔었어요. ท่านครับผมเนี่ยเป็นคนที่ไปโบสถ์มาตั้งแต่เล็กๆตอนอยู่ในท้องแม่ 예, 저희 부모님들이 이제 교회를 다니는 신앙을 하시는 분이었는데 คือพ่อแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไปโบสถ์แล้วก็จะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิ 그리고 ญญาณ 걸어 다니기 전부터 형님들 등 옆에서 이렇게 주일학교를 다녔어요. ตั้งแต่ก่อนผมจะเดินได้เนี่ยผมก็อยู่บนหลังของพวกพี่แล้วก็ไปโบสถ์กับพี่มาตลอ 그냥 ด 자연스럽게 찬송가를 배웠고 ก็เรียนรู้การร้องเพลงสรรเสริญตั้งแต่เล็ก 성경에 하나님의 말씀이라는 것도 배웠고 แล้วก็เรียนรู้จากพระคัมภีร์พระคำตั้งแต่เล็ก 세상에 유일한 참된 신이 하나님이라는 것도 แล้ว 배웠어요. ก็เรียนรู้ว่าอ๋อพระเจ้าคือเทพเจ้าหรือพระเจ้าเพียงองค์เดียวในโลก 근데 그 นี้ 실제 그 하나님과 내가 직접적으로 만난 적은 없었습니다. แต่ผมกับพระเจ้าไม่เคยเจอกันเป็นการส่วนตัวแม้แต่ครั้งเดียว 여전히 막연했고 ก็ยังดูแบบลอยๆอยู่ 그냥 관념적인 เป็น 하나님이었어요. พระเจ้าในแบบที่เลื่อนลอยครับ 그러다가 แต่จนวันหนึ่ง 제가 중학교 2학년 때 ตอนผมเรียนม 예, 저도 모르게 어떤 생각을 한번 하게 2 됐어요. อยู่ดีๆวันหนึ่งผมก็มานั่งคิด 저는 올해 이제 67세인데 ตอนปีนี้เนี่ยผมอายุ 67 ครับ 굉장히 가난하게 살았습니다. ผมเนี่ยใช้ชีวิตยากจนมาก 물론 한국이 그 당시에 지금부터 한 60년 전에 ๆแน่นอนว่าตอนนั้นที่เกาหลีเมื่อประมาณสัก 60 ปีที่แล้ว 굉장히 가난했어요. คือเกาหลียากจนมาก 물론 우리 주변이 다 그랬죠. แน่นอนว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลย 근데 ครับ 저희 집은 조금 더 가난했던 แต่ 거예요. บ้านผมรู้สึกว่ายากจนกว่าคนอื่นอีกนิดหน่อย 우리는 7남매였습니다. ครอบครัวผมพี่น้อง 7 คน 제 위로 형님이 4분이 ผมมี 계시고 พี่เนี่ย4 คน 누나 한 분 있고 พี่ชาย4แล้วพี่สาวหนึ่ง 이제 여동생 하나 แล้วผม 있으니까 มีน้องสาวอีกหนึ่ง 5남 2녀였어요. ก็เท่ากับว่าชาย 5 หญิง 먹고 살기가 참 2 พวก 힘들었어요. เราก็อยู่กินกันลำบากมากครับ 정말 많이 굶었습니다. อดกันบ่อยมากครับ 여러분 여 태국은 굶는 거 없죠? ทุกท่านครับประเทศไทยไม่เคยอดกันใช่ไหมครับ 숲속에 가면 바나나 있잖아요. อ้าวก็เดินไปที่ป่าก็เห็นกล้วยอยู่เต็มต้นเลยครับ 빠빠야도 있고. เอามีมะละกอเต็มเลยครับมะละกอ 그죠? ใช่ไหมครับ 예, 근데 한국은 추운 ประเท 겨울이 ศเกาหลีไม่มีแบบนั้น คือพอถึงฤดูหนาวปุ๊บ 여러분 부지런하게 봄 여름에 일하지 않으면 ถ้าคุณไม่ขยันตอนช่วงฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลินะครับ 가을에 추수가 양이 적기 때문에 ใบไม้ร่วงเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวผลได้น้อย 고생을 굉장히 คือ 많이 จะ 합니다. ลำบากทุกข์มากครับในช่วงฤ 그래서 ดูห 어떤 นาว 때는 막 가족들이 여러 날 굶을 때가 있어요. จะมีหลายครั้งมากที่อดไม่ได้กินอะไรเป็นเวลาหลายวัน 그냥 사람들이 뭐 다이어트로 굶는 ไม่ใช่อ 거다. ดแบบโอ๊ยขี้เกียจกินหรือแบบไดเอทไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ 마지막 숟가락을 딱 놓으면서 แต่ตอนที่วางข้าวช้อนสุดท้ายเนี่ย 언제 이 음식을 다시 먹을 수 있을까? เราจะไม่รู้เลยว่าต่อไปเราจะได้กินอีกมื้อเมื่อไหร่ 기약 없이 굶는 건 คือมันเป็นการอ 굉장히 ดจริง ๆ คืออดแบบไม่รู้ว่าจะได้กินอีกเมื่อไหร่ 무섭습니다. อันเนี้ยน่ากลัวครับ 언제 다시 음식을 먹을까? ให้เราจะได้กินอีกเมื่อไหร่ 그렇게 นะ 참 가난하게 살았어요. คือคนเกาหลีจะอยู่อย่างนี้เลยยากจนมาก 중학교 2학년 때인데 ตอนผมเรียนม 우리가 그때 한 클래스가 67, 8명이 돼요. 2 คือห้องเรียนหนึ่งตอนสมัยนั้นเนี่ยห้องหนึ่งเนี่ยเรียนกัน 60 70 80 คน 그래서 한 반에 많은 반은 70명, ถ้าห้องไหนเยอะก็ประมาณ 70 คน 적은 반은 ห้อง 65명. น้อยหน่อยคือ 65 คน 보통 67, 8명 되는데 แต่เท่าที่ผมเห็นก็คือประมาณสัก 67 68 그 คน 중에서 가난해 가지고 육성 예비를 못 내는 아이들이 4-5명 돼요. แล้วในห้องนั้นเนี่ยคนที่ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนนิดนึงของโรงเรียนได้เนี่ยมีประมาณ 4-5 คนในห้อง 많은 돈도 아닌데. ไม่ได้แพงด้วยนะครับค่าเรียน 근데 이제 학교의 서무과장님은 แล้วเขาจะมีคนดูแลในโรงเรียน 육성 예비를 다 받아내야 학교 살림을 살 수 เขาจะต้อง 있습니다. เก็บค่าธรรมเนียมนิดนึงทั้งหมดทุกคนถึงจะสามารถให้มีโรงเรียนได้ 이제 육성 예비를 받아내려고 แต่เพื่อที่จะให้ได้ค่าธรรมเนียมเนี้ย 학생들을 다 만날 수 있는 시간은 수업 시간이에요. นักเรียนที่จะเจอนักเรียนได้ทุกคนเนี่ยก็คือเวลาเรียน 이제 수업하기 전에 ก่อนที่จะเริ่มเรียน 선생님들이 들어와서 คุณครูก็จะเดินเข้ามา 출석을 다 불러요. แล้วก็จะขานชื่อทุกคนครับ 이제 출석 체크를 하죠. ก็จะเช็คชื่อนั่นเอง 1번 다윗, อย่างเช่นเบอร์หนึ่งดาวิด 2번 신민 เบอร์สองซิมมินนะครับ 이런 식으로 다 ก็จะ 이제 เรียกชื่อแต่ละคน 그러니까 이제 도망갈 수 없죠. ทุกคนจะหนีไม่ได้ครับ 그러니까 이제 수업 시간에는 학생들이 다 참석을 하니까 ถึงเวลาเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนหมด 수업 중간에
이제 이 서묵과장님이 들어와요. แล้วก็จะมีคนที่ดูแลเรื่องการเงินของโรงเรียนเนี่ยก็จะเข้ามาระหว่างที่เราเรียนอยู่ 그럼 선생님들이 수업하고 있다가 พอคุณครูกำลังสอนอยู่ 앞쪽으로 문을 똑똑 두드리고 이제 그분이 เขาก็ 들어오면 จะเคาะประตูหน้าก๊อกเสร็จแล้วก็เดินเข้ามา 아 저분이 왜 왔는지를 알아요. แล้วเราทั้งห้องก็จะรู้ว่าเขามาทำไม 잠시 수업을 멈추고 เขาก็จะหยุดการเรียนตอนนั้น 이제 선생님이 교단 한쪽으로 비껴 คุณ 쓰시면 ครูที่สอนเราก็จะหลบไปอยู่ด้านข้าง 서묵과장 이제 딱그 이제 그 교탁에 올라서요. ฝ่ายทะเบียนโรงเรียนคนที่ดูแลการเงินเขาก็จะมายืนตรงข้างหน้า 자 지금부터 호명하는 학생들은 일어나세요. เราก็จะบอกว่าตั้งแต่นี้เรียกชื่อใครให้ลุกขึ้น 예 1번 누구 อันดับแรกคนนี้ 또 몇 번 누구 คนที่สองคนนี้ 제가 그때 28번이었는데 ตอนนั้นผมเลขที่ 28번 홍호윤 28เลขที่ 28 โฮงโอยุน 일어났어요. ผมก็ลุกขึ้น 한 5명 정도 일어났던 것 같아요. จำได้ว่าตอนนั้นลุกกันประมาณ 5 คนในห้อง 근데 다 명단을 부르고 เขาเรียกชื่อเสร็จ 자 지금 일어난 학생들은 เขาก็บอกว่าทุกคนที่ยืนขึ้นตอนนี้ 책상 위에 책 그대로 놓고 วางกระเป๋าวางหนังสือไว้บนโต๊ะอย่างนี้ 가방 그대로 วาง 놓고 กระเป๋าไว้ตรงนั้น 저 뒷문으로 나가서 แล้วทั้ง 5 คนเดินออกไปด้านหลังประตู 집에 가서 육성예배 เสร็จแล้ว 가져오세요. กลับไปที่บ้านแล้วก็เอาเงินมาจ่ายที่โรงเรียน 이제 같이 수업 받다가 จากที่กำลังนั่งเรียนด้วยกันอยู่ 아 쫓겨난다는 게 굉장히 부끄러워요. พอโดนไล่เนี่ยมันจะรู้สึกอายมากครับ 그냥 내몰리는 거죠. เหมือนโดนไล่ออกจากห้องนั่นเอง 근데 이제 집에 안 갑니다. แต่ก็ไม่กลับบ้านครับ 왜냐하면 집에 เพ 가도 ราะต่อให้กลับบ้าน 돈이 있는데 안 준 게 아니고 เพราะว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่ให้เพราะไม่มีเพราะว่ามี 가난해 가지고 못 คือมีเงิน 줬는데 แล้วไม่ให้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเรายากจ 고난 น 대낮에 ก็เลยไปกลับตั้งแต่ตอนกลางวัน 가방도 책가방도 안 들고 ไม่ได้เอากระเป๋ากลับด้วย 육성입이 못 냈다고 학교에서 쫓겨왔다고 แล้ว 하면 ถ้าเราบอกว่าเรากลับมาบ้านเพราะเราไม่ได้จ่ายเงินแล้วโดนไล่ออกมา 아이 우리 엄마 마음이 얼마나 แม่ 아플까. เราเนี่ยจะเจ็บปวดขนาดไหน 집에 นะ 안 가요. ก็จะไม่กลับบ้าน 가봤자 뭐 เพราะ 없으니까. รู้ว่ากลับไปก็ไม่มี 이제 학교 뒷산에 ก็ 가서 จะแอบไปที่เขาเป็นภูเขาหลังโรงเรี 그냥 ยน 놀다가 แล้วก็เล่นกันอยู่ตรงนั้น 수업 끝나면 แล้ว 들어가거나 พอหลังเลิกเรียนเราก็กลับเข้าไป 아니면 학업 다 마치면 이제 가방 들고 나오는데 ส่วนใหญ่ก็คือหลังเลิกโรงเรียนเลย แล้วก็ไปเอากระเป๋าแล้วกลับ 그날도 이제 쫓겨난 아이들이 몇 명이 산에 가서 เด็กหลายคนที่ถูกไล่เนี่ยก็จะมาอยู่บนภูเขา 둥글둥글 돌았어요. แล้วก็วิ่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นแหละ 근데 그날 저도 모르게 แต่วันนั้นเองอยู่ดีๆผม 생각이 이렇게 이어져 ก็ 갔어요. มานั่งคิดเฉยเลยครับ 아 진짜 가난한 거 โอ้ 싫어. ยทำไมต้องยากจนแบบนี้ 아 좀 돈 좀 있으면 좋겠다. โอ้ยอยากมีเงินจังเลย 아 가난한 거 โอ้ย 지긋지긋해. เบื่อกับความยากจนเหลือเกิน 부끄럽고 รู้สึกอาย 막 열등의식 생기고 รู้สึกเหมือนแบบ 남들에게 โดนเขากด 무시당하는 ดั 것 น 같고 รู้สึกว่าโดนเขาดูหมิ่น 아 그런데 내가 이 가난을 자식에게까지 물려준다는 게 너무 비참한 แล้วผม 거예요. ก็รู้สึกสมเพศตัวเองที่จะต้องเอาความยากจนเนี้ยให้กับลูกๆหลาน 이 ๆด้วย 가난을 자식에게는 물려주지 말자. รู้สึกว่าไม่อยากจะเอาความยากจนนี้ให้กับคนรุ่นหลังเราต่อ 어떻게 하지? แล้วจะทำไงดี 생각해 ผม 봤어요. ก็คิด 백그라운드도 없어요. ผมไม่มีคนที่จะอยู่เบื้องหลัง 물려받을 재산도 없어요. ผมไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะได้ 이제 승부를 걸 수 있는 건 공부밖에 없는 วิธีเดียวเลยที่จะพอลงทุนได้คือการเรียน 그래 이를 악물고 공부해서 โอเค ฉันจะกัดฟันทนเรียนให้รู้เรื่อง 열심히 공부해서 จะพยายามตั้งใจเรียนให้ดู 내가 원하는 학교에 들어가고 แล้วจะเข้าไปในโรงเรียนที่เราต้องการ 좋은 학교 나오면 จะเรียนจบมหาลัยดี 좋은 직장을 잡을 수 ๆ แล้ว 있고 ก็จะหางานดีๆท 좋은 직장을 잡으면 ำแล้วถ้าได้งานดีๆทำนะ 많은 돈을 가질 수 เราจะ 있고 ได้มีเงินเยอะ 많은 돈을 가지면 ๆ ถ้ามีเงินเยอะ 내가 원하는 거 다 할 수 เรา 있어. จะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่าง 여자도 내가 원하는 여자 선택할 수 เรา 있어. จะได้เลือกแฟนที่เราต้องการด้วย 내가 먹고 싶은 거, แล้วสิ่งที่เราอยากกิน 내가 갖고 싶은 สิ่งที่ 거, เราอยากได้ 좋은 집, บ้านที่มีดี 좋은 차, รถที่ดี 좋은 물건. หรือของที่ดี 그래 그 돈이 다 해결해 줄 수 โอ 있어. เค เงินจะแก้ปัญหาให้เรา 그래서 그날 각오가 딱 섰어요. วันนั้นอยู่ดีๆ ผมก็มีความมั่นคือมีความตั้งใจมากๆเกิดขึ้น 정말 오늘부터 공부할 ตั้ง 거야. แต่วันนี้แหละฉันจะตั้งใจเรียน 그래서 내가 원하는 어떤 만큼의 돈을 가졌을 때 แล้วถ้าหากว่าเราได้เงินก้อนหนึ่งจำนวนหนึ่งที่ต้องการมา 내가 하고 싶은 거 다 할 수 있잖아. เราจะได้ทำทุกอย่างตามใจ 근데 그날 저도 모르게 인생을 생각으로 끝까지 쭉
가봤어요. แต่วันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆก็คิดต่อเรื่อยๆจนไปถึงจุดจบของชีวิต 그래도 오늘부터 진짜 각오하고 결심했어. โอเควันเนี้ยเราตั้งใจแล้วจะทำอย่าง 열심히 งี้ 공부했어. เราตั้งใจเรียน 네가 원하는 좋은 학교에 갔어. ได้เข้าไปเรียนในที่ดีที่เราต้องการ 여기 뭐 쫄라대학, ที่นี่จุฬาใช่ไหมครับ 탄마사 หรือ 대학, ธรรมศาสตร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ 뱅콕 대학. หรือว่ามหาลัยกรุงเทพเหรอครับ 그런 진짜 좋은 학교 들어가서 คืออะไรก็ได้ที่เป็นมหาลัยดีจริง 우수한 성적으로 졸업을 하면 ๆ คือถ้าผมได้จบในมหาลัยที่ดี 내가 ด้วยคะแนนดี 좋은 직장을 잡을 거야. จะได้เข้าไปทำงานดีๆไง 삼성, ไม่ว่าซัมซุง 현다이, ฮุนได 대우, หรือว่าเดอู LG. LG 이런 정말 좋은 직장이 บริษัท 들어가면 ดีๆมีเยอะแยะ 내가 많은 돈을 갖게 되고 เราจะได้มีเงินก้อนโต 그럼 내가 원하는 걸 다 할 수 있을 แล้ว 거야. เราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่าง 근데 그날 แต่วันนั้น 생각으로 쭉 미리 살아봤어요. ผมลองคิดต่อเรื่อยๆเหมือนใช้ชีวิตล่วงหน้า 정말 공부 열심히 했어. เราตั้งใจเรียนจริง 서울대학교 ๆ 갔어. สมมติว่าเข้าเรียนมหาลัยโซล 좋은 직장 แล้ว 들어갔어. เข้าไปเรียนที่ทำงานที่ดี 많은 돈을 แล้ว 벌었어. หาเงินได้เยอะ 네가 원하는 삶을 다 살았다 ได้ 하자. ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการทุกอย่าง 예쁜 여자하고 결혼을 ได้แต่ 해서 งงานกับผู้หญิงคนสวยคนหนึ่ง 아이들을 낳고 มีลูกด้วยกัน 좋은 차에다가 แล้วก็มีรถดี 막 맛있는 음식 ๆ แล้วกิน 싸가지고 อาหารอร่อยๆด้วยกัน 주말이면 พอ 피크닉하고 ถึงสุดสัปดาห์ก็ไปปิกนิกด้วยกัน 그런 꿈을 꿨어요. ผมก็วาดความฝันอย่างนั้น 그 다 했다 하자. โอเคทำทุกอย่างแล้ว 그 다음에는 แล้วหลังจากนั้นนะ 그렇게 살다 죽는 거지. ก็อยู่ๆไปก็ตาย 깜짝 ผม 놀랐어요. ก็เริ่มตกใจ 내 인생의 마지막이 죽음이네. เฮ้ยจุดจบชีวิตเรายังไงก็ความตายนี่ 내 인생의 결국이 죽음이네. เอาผลสุดท้ายชีวิตเราก็ตายสิ 그럼 그 죽음 앞에 섰을 때 แล้วเมื่อวันหนึ่งเราตายอ่ะ 똑똑한 사람도 죽고 ไม่ว่าคนฉลาดก็ตาย 미련한 사람도 คน 죽고 โง่ก็ตาย 부자도 คน 죽고 รวยก็ตาย 가난한 사람도 คน 죽고 ยากจนก็ตาย 그 죽음이라는 선에 도달했을 때는 다 똑같잖아. เมื่อมาถึงเส้นที่เรียกว่าความตายทุกคนก็ตายเหมือนกัน 2, 30년 잘 먹고 잘 살겠다고 이렇게 피곤하게 허덕거리면서 살아야 อ้าว 돼. แล้วเราจะต้องทนลำบากเหนื่อยไปเรื่อยๆเพื่อที่จะอยู่ดีกินดีตั้งลำบาก 20-30 ปีเนี่ยหรอ 방금 전까지는 จนถึงเมื่อสักครู่ 막 각오가 딱 섰는데 ความมุ่งมั่นมันเกิดขึ้น 인생을 끝까지 แต่พอคิด 가보니까 ต่อไปจนถึงท้ายที่สุด 마지막은 죽음이에요. รู้สึกว่าสุดท้ายก็ตาย 그 죽음 앞에서 แล้วเมื่อยืนต่อหน้าความตาย 결국은 다 똑같아질 สุดท้ายทุก 텐데 คนก็เหมือนกันหมด 그리고 나니까 พอคิดอย่างนั้น 질문이 하나 오는 거예요. ก็เกิดคำถามขึ้นมา 야, 내가 무엇을 위해서 살아야지? เอ๊ะเราจะมีชีวิตไปเพื่ออะไรเนี่ย 그리고 생각해 보니까 พอคิดต่อ 내 삶 전체가 막연한 거예요. ก็รู้สึกว่าชีวิตของผมทั้งชีวิตเนี่ยมันดูเลื่อนลอยมาก 뭐 하나 분명한 게 없어요. มันไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่าง 내가 어디서 왔는지도 เรามาจาก 모르겠어요. ไหนก็ไม่รู้ 어디로 갈지도 จะไปไหน 모르겠어요. ก็ไม่รู้ 내가 누군지도 ไม่รู้ 몰라요. เหมือนกันว่าผมเป็นใคร 아니 내가 나를 모르는데 ขนาดเราก็ไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร 내 인생을 어떻게 แล้วเรา 살아? จะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย 그리고 หลั 나니까 งจากนั้น 그거 알고 싶었어요. ผมก็อยากจะรู้เรื่องแบบนี้ครับ 학교에서는 ที่โรงเรียน 영어도 가르쳐 주고 ก็สอนภาษาอังกฤษ 음악도가르쳐주고 สอนดนตรี 수학도 สอน 가르쳐 คณิตศาสตร์ 과학도 ส 가르쳐 อน วิทยาศาสตร์ 체육도 가르쳐 สอนกีฬา 선생님들이 그런 건 가르쳐 คุณครู 주는데 ก็สอนอะไรแบบนี้ครับ 어떤 선생님이 แต่ว่าครูคนไหนครับ 수업 시간에 딱 들어오셔서 เดินเข้ามาในห้องเรียน 칠판에다가 แล้วก็วาดบนกระดาน 인생이란 แล้วพูดว่าชีวิตคือ 그거 적어놓고 เขียนแบบเนี้ยบนกระดาน 야 인생이 뭔 줄 แล้ว 알아? มานั่งอธิบายว่ารู้ไหมชีวิตคืออะไร 그걸 설명해 주는 사람은 없어요. ไม่มีใครสักคนมาอธิบายเรื่องนี้ 난 그거 진짜 알고 싶은데 ผมเนี่ยอยากรู้เรื่องนี้มาก 인생이 뭐야? ชีวิตคืออะไร 내가 누구야? เราเป็นใคร 내가 어디서 왔다 เรา 어디로 มาจาก 가? ไหนแล้วไปไหน 그런 근원적인 걸 알고 싶은데 อยากจะรู้แบบต้นตอจริง ๆ ของมัน 진짜 답답했어요. ตอนนั้นอึดอัดมากครับ 그때 하나 깨달은 게 แล้วมีสิ่งหนึ่งที่ได้ตระหนักรู้ตอน 그 นั้น 전까지는
ก่อนหน้านั้นเนี่ย 가난이 최고 힘든 줄 ก็ 알았어요. คิดว่าความยากจนนี่แหละเหนื่อยสุด 아, 가난 염증 나. อ้อยเกลียดเบื่อ จิก ความ เด ยากจนอ้อยลำคาญเหลือเกิน 가난이 제일 힘들다고 คิดว่าความ 생각했는데 ยากจนคือเหนื่อยที่สุด 가난보다도 더 힘든 게 있다. แต่มารู้ว่ามันมีสิ่งที่เหนื่อยกว่านั้น 가난보다도 더 힘든 게 มัน 있더라고. มีสิ่งที่เหนื่อยยิ่งกว่าความยากจน 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 막연한 거예요. คืออะไรที่มันเลื่อนลอย 막연한 거예요. อะไรที่มันลุกลวก 아, 그것 좀 알자. ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร 여러분 병원에 가면은요. ถ้าคุณไปที่โรงพยาบาลนะครับ 제가 옛날에 서울시장 비서되는 분 하나 만났는데 แต่ก่อนผมเคยเจอกับคนที่เป็นเลขาของผู้ว่าราชผู้ว่ากรุงโซล 이 사람은 진짜 똑똑한 사람이에요. เขาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากครับ 근데 몸에서 피가 빠져나가는 병이에요. แต่เขามีโรคที่เลือดไหลออกจากร่างกาย 하열이 아니라 ไม่ใช่เลือดไหลออกข้างล่างนะครับ 몸에서 피가 그냥 없어져 버려. แต่เลือดเนี่ยมันจะเริ่มหายไปจากร่างกาย 희한한 병에 มันเป็นโร 걸렸어요. คที่แปลกมากครับ 나중에 이 사람이 병원에 입원했을 때 면회 갔는데 ตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมไปเยี่ยมเขา 자기 친구들이 막 서울대학교 의대 나와서 막 쟁쟁한 의사들인데 เพื่อนๆแต่ละคนของเขานะครับเรียนจบมหาลัยโซเป็นหมอหลายคน 왜 몸에서 피가 없어지는지를 แต่ 모르겠어요. ไม่มีหมอคนไหนรู้ว่าเป็นโรคอะไรแล้วเลือดมันหายไปจากร่างกายได้ยังไง 나중에는 막 배에 복수가 ตอน 찼는데 หลังเนี่ยก็จะมีท้องป่องด้วยไปด้วยน้ 막 닌겔병으로 막 5병씩 뽑아내요. ำแล้วเขาก็จะแบบถอดเอาคือดูดเอาน้ำออกมาเรื่อยๆแบบเป็นทีละ5 ขวด 근데 그분이 의사들에게 이야기했대요. แล้วเขาก็บอกกับหมอ 아, 그래 죽어도 좋다. ตายก็ดี 근데 원인이나 알고 แต่ 죽자. ขอทราบสาเหตุหน่อยได้ 아니 ไหม 좀 병명이라도 알고 คือ 죽자. ขอรู้ได้ไหมว่ามันเป็นโรคอะไร 그러니까 너무 답답해하는 คือ 거예요. อึดอัดมากเลย 여러분 사람들이 왜 힘든 줄 รู้ 아십니까? ไหมครับคนเราเหนื่อยเพราะ 막연한 거예요. ตอนมันไม่รู้อะไรเลยคือลอย 문제가 있는데 ๆมันมีปัญหาอยู่ 이게 무엇 때문에 แต่ 왔고 ไม่รู้ว่าปัญหานี้มันมาจากไหน 어떻게 แล้วเราจะ 해결받는지 แก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง 그걸 모르니까 พอไม่รู้อะครับ 짐승처럼 นั่นแหละเราก็จะใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ 그냥 먹고 사는 것에만 ใช้ชีวิต 매진하다가 กินอยู่ไปวันๆทั้งชีวิต 그냥 끝나버리는 แล้วก็ 거예요. จบชีวิตไปแบบนั้น 답답했어요. มันน่าอึดอัด 아, 이래서 철학을 하는 모양이다. โอ้เพราะอย่างนี้ไงสงสัยคนจึงเรียนปรัชญา 그래서 이제 소크라테스 인생론을 한번 ผม 읽어봤어요. ก็เลยไปอ่านหนังสือของโซเครติสครับเกี่ยวกับชีวิตปรัชญาชีวิต 책이라는 게 สิ่งที่เรียกว่าหนังสือเนี่ย 읽을 때는 뭔가 쌈박해요. ตอนอ่านเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนได้โอ้ยเราได้ความรู้ 남는 거 하나도 แต่สุด 없어요. ท้ายไม่ค่อยเหลืออะไร 뭐가 뭔지 ไม่ 모르겠어요. รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร 그러다가 เพราะเป็นอย่างนั้น 노벨 문학상 작품 하나가 있었어요. มันก็มีหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือรางวัลโนเบล 미국의 작가인데 เป็นผู้เขียนจากอเมริกา 어네스트 헤밍웨이라는 사람이 쓴 책이 있어요. คนเขียนเนี่ยชื่อว่าอันเฮสเวลมิง 노인과 바다. อันเฮสเวลมิงก็คือเรื่องเกี่ยวกับคนแก่กับทะเล 단편 소설인데 เป็นนิยายสั้นเรื่องหนึ่ง 그게 이제 내용이 뭐냐면 ซึ่งเนื้อความก็คือ 어떤 노인이 มีคนแก่คนหนึ่ง 먼 바다에 가서 เดินทางไปทะเลไกล 큰 다랑어를 하는 고기를 잡았어요. ๆแล้วไปจับปลาตัวใหญ่มากๆ 이 ได้ 사람이 그 고기를 잡으면 너무 커가지고 แล้วปลาตัวเนี้ยมันใหญ่มาก 배에다가 실을 수 없어가지고 แล้วมันไม่สามารถเอาขึ้นเรือได้ 배 옆구리에다가 매달아가지고 항구로 와요. ก็เลยแขวนไว้ข้างเรือแล้วก็เอามาเข้าเทียบท่า 이 노인이 꿈을 꿉니다. ทีนี้คนแก่คนนี้เขาก็ฝัน 야, 이 고기를 잡아가지고 내가 항구에 도착하면 โอ้ยถ้าเราเอาปลาเนี้ยไปเทียบท่าไปถึงท่าเรือนะ 온 동네 사람들이 쏟아져 나와가지고 โอ้ยคนทั้งหมู่บ้านก็จะแห่กันออกมา 할아버지가 이걸 แล้วบอก 잡았어요. โอ้ยปู่จับตัวนี้ได้เหรอเนี่ย 이렇게 큰 고기를 โอ้ 잡은 ปลา 거예요. ตัวใหญ่ขนาดนี้จับได้ไงเนี่ย 와, 대박. โอ้สุดยอดเลย 그러면 막 태할 걸 생각하고 แล้วก็คิดในใจว่ารู้สึกภูมิใจ 그 꿈을 꾸고 오는데 ระหว่างทางก็ฝันอย่างนั้นอยู่ 세상의 상어 떼들이 막 달라들어서 สัก 뜯어먹는 거예요. สักพักหนึ่งมีฝูงฉลามมาแล้วเริ่มกัดกินเนื้อปลาตรงนั้น 야, 이놈들아. เฮ้ยพวกแก 이걸 내가 어떻게 잡은 รู้ไหม 건데? มันฉันจับมาลำบากมาก 안 돼. ไม่ได้เว้ย 하고 막 상어하고 막 แล้วก็จะพยายามสู้กับฉลามครับ 처절한 싸움을 싸워요. สู้กันไปมาอยู่ในหนังสือนิยายเล่มนั้น 그리고 항구에 도착했을 때는 สักพักหนึ่งพอไปถึงที่ท่า 뼈다귀만 เห 남았어요. ลือเพียงแค่ก้างครับ 상어 떼들이 다 เพราะ 뜯어먹고 ว่าพวกฉลามมันกินไปหมดแล้ว 그리고 노인은
자기 집에 들어가서 잠드는 걸로 끝나요. แล้วจบเรื่องด้วยการที่คนแก่คนนี้เข้าไปในห้องนอนตัวเองแล้วก็หลับ 이 จบ 해밍웨이라는 사람은 คนที่ชื่อว่าเฮลมิง 돈도 많았어요. เขาเป็นคนมีเงินเยอะ 여자도 ผู้ 많았어요. หญิงเขาก็เยอะ 인기도 แล้ว 있었어요. มีชื่อเสียงมาก 근데 이 사람은 생각을 해본 거예요. แต่คนนี้ได้ลองคิดดู 지금은 내가 뭔가 잡았다 싶은데 ตอนเนี้ยฉันรู้สึกเหมือนโอ๊ยจับได้แล้วอะไรบางอย่าง 결국은 แต่สุดท้าย 세상이 다 뜯어먹어. โลกนี้ก็จะกัดกินไปหมด 세월이 다 뜯어먹어. เวลาก็จะกัดกินไปหมด 마지막에는 뼈다귀만 สุด 남을 ท้ายก็จะเหลื 거야. อเพียงแค่ก้าง 그걸 생각하니까 พอคิดอย่างนั้น 너무 รู้สึก 허무해가지고 เหมือนว่างเปล่ามาก 엽총을 입에 물고 เขาก็เลยเอาปืนเนี่ยมากรอกปาก 자살을 했어. แล้วก็ยิงตัวเองตายครับ 왜냐면 끝까지 가보니까 เพราะเขาคิดไปจนถึงที่สุดแล้ว 아무것도 รู้สึกว่า 없거든요. ไม่เหลืออะไร 아 그래. อ๋อใช่ 젊었을 때는 ตอนยังหนุ่มสาว 뭔가 도전하고 เราก็ท้าทาย 열심히 해서 เราก็ลองพยายามดู 얻는 것 เรา 같은데 เหมือนจะได้อะไรบางอย่าง 세월 지나봐라. แต่พอเวลาผ่านไปจริง 세상이 다 뜯어먹고 ๆ 없다. โลกเนี่ยมันก็กัดกินหมดไม่เหลืออะไร 여러분 돈 있을 때는 친구들도 몰려오죠. ทุกคนครับตอนคุณมีเงินเพื่อนก็มาหาเยอะแยะ 돈 없어 봐요. เราไม่มีเงิน 다 สิครับ 떠나요. จากกันไปเยอะแยะ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 권력이 있을 때. ตอนเรามีอำนาจ 명절 때 막 그 집에 들어오는 물건이 ใช่ครับ 엄청납니다. ตอนแบบนี้ตอนเทศกาลเนี่ยโอ้โหของเข้าบ้านเยอะแยะเลย 귀양 갈 때는 แต่ตอนที่ถูกไล่ออก 쳐다도 안 봐요. ไม่มีใครมอง 그런 거예요. มันเป็นอย่างงั้น 이 사람은 머리가 좋으니까 คนคนนี้หัวดีครับ 미리 인생을 เขา 살아보니까 เลยลองคิดเรื่องชีวิตดู 결국은 뼈다귀만 남는 อ๋อ 거야. ท้ายที่สุดเหลือเพียงแค่ก้าง 이제 더 이상 살 가치가 없다. มีชีวิตไปทำไมเนี่ย 그 자살해 สุดท้าย 버렸어요. นักเขียนคนนี้เขาฆ่าตัวตาย 그게 진짜 딱 맞더라고요. โอ้ผมรู้สึกว่าใช่ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ 내가 그때 중학교 2학년 때 ตอนนั้นผมเรียนอยู่ม 육성예비 못 내가지고 학교에서 쫓겨났을 2 ถูก 때 ไล่ออกจากโรงเรียนเพราะจ่ายค่าธรรมเนียมไม่ 나도 ได้ 그런 걸 조금은 ตอนนั้น 느꼈는데 ผมก็รู้สึกแบบนั้นนิดหน่อย 근데 그 사람은 용기 있어서 자살했고 แต่คนคนนี้เขากล้าพอที่จะฆ่าตัวตาย 저는 겁이 많아가 ส่วนผมเนี่ยขี้กลัวอยู่แล้ว 자살도 못하고 ผมฆ่าตัวตายไม่เป็นครับ 꾸역꾸역 살아요. ผมก็พยายามดิ้นรนมาในชีวิตเรื่อย 여러분 사람은 네 종류의 사람이 ๆคนเรา 있어요. เนี่ยมีคน4ประเภท 아무 관심 없는 사람이 คนที่แบ 있어요. บใช้ชีวิตไม่คิดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย 몰라 ไม่รู้ 몰라 ไม่รู้ 뭐 그냥 사는 거지 뭐 ก็อยู่ๆไปเลย 오늘 또 밥 삶아 먹고 지내는 วันนี้ 거지 ก็แบบต้มข้าวกินแค่เนี้ยแหละ 아예 관심 없는 คือไม่สนใจอะไร 인생에 대해서 ไม่สนใจเรื่องชีวิต 진리에 대해서 เรื่องความจริง 신앙에 대해서 เรื่องจิตวิญญาณ 아무 생각 없는 사람 เป็นคนไม่คิดอะไรเลย 두 번째는 คนที่สอง 고민하는 사람 เป็นคนที่นั่งคุ้นคิด 이게 뭐지 อันนี้อะไร 이게 뭐지 อันนี้อะไรเนี่ย 고민하는 사람이 ก็ 있어요. คนที่นั่งกังวลนั่นเอง 세 번째는 คนที่สาม 뭐 그런 거지 ก็มันชีวิตเป็นอย่างนี้แหละ 그러면서 그냥 무감각하게 사는 แล้ว 종류가 ก็ใช้ 있어요. ชีวิตแบบช่างมันเถอะ 여러분 저도 어쩔 수 없었어요. ผมเองก็รู้สึกว่าไม่ก็ช่วยไม่ได้ 누가 가르쳐 주는 사람이 ก็ไม่มีใคร 없는데 สอนผมนี่ 이야기해 주는 ไม่ 사람이 มีใครบอก 없는데 ผมนี่ 그렇게 꾸역꾸역 แล้วก็ 살다가 ใช้ชีวิตแบบนั้นก็ดิ้นรนไปงั้น 제가 26살 때 จนผมอายุ 26 4월 85년 4월 28일 날 ในวันที่ 28 เดือนเมษายนในปี 1985 여러분 이 복음을 ผมได้ 깨달았는데 เจอกับข่าวประเสริฐ 복음을 깨닫기 몇 달 전에 ก่อนที่ผมจะได้ฟังข่าวประเสริฐประมาณไม่กี่เดือน 지금 생각해 มา 보면 คิดดูตอนนี้นะครับ 하나님이 이렇게 이끄셨다는 ผมรู้สึก 생각. ว่าพระเจ้านำผมไปอย่าง 몇 นั้ 달 น 전에 ก่อนที่จะได้ฟังข่าวประเสริฐไม่กี่เดือน 아주 친한 친구가 있었어요. ก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง 이 친구는 피아노도 잘 เพื่อน 치고 คนนี้เขาเล่นเปียโนเก่ง 인물도 진짜 잘 หน้า 삽니다. ตาก็ดีมาก 사교성도 뛰어나요. เป็นคนที่คบคนเก่งมาก 아주 대차요. เป็นคนที่โอ้โหทุกอย่างดีมาก 정진태라는 친구인데 เพื่อนคนนี้ชื่อชองจินเท 그 친구한테 ผมก็ 전도를 했어요. เผยแพร่กับเพื่อนคนนั้น 야 진태야, เฮ้ยชินเท 너 나하고 예수 믿자. เฮ้ยเธอมาเชื่อพระเยซูกับฉันไหม 예수 믿을래? จะเชื่อพระเยซูไหม 근데 그 친구가 แต่เพื่อนคนเนี้ย 저를 빤히 เขาก็ 쳐다보면서 มองมาที่ผม 오윤아, แล้วบอกโอยุน 나도 예수 믿고 싶어. ฉันก็อยากเชื่อพระเยซู 어떻게 믿어? แล้วมันเชื่อยังไงหรอ 나도 예수 믿고 싶어. ฉันก็อยากเชื่อพระเยซู 어떻게 믿어? แล้วมันเชื่อยังไงอ่ะ 근데 제가 대답을 แล้ว 못했어요. ผมก็รู้สึกตอบไม่ได้ 물론 거듭나기 전이니까. คืออันนั้นเป็นก่อนที่จะมาโบสถ์นี้คือก่อนชำระบาปนะครับ 나와 함께
교회 가자. ผมก็แค่ชวนเพื่อนไปโบสถ์กันไหม 다니다 보면 알 거야. เดี๋ยวไปโบสถ์ก็รู้เองแหละ 그래 그 친구가 싹 เพื่อนคนนี้ 웃으면서 เขาก็ยิ้ม 내가 니네 교회 갈 필요가 없어. แล้วก็บอกว่าฉันไม่จำเป็นต้องไปโบสถ์แกหรอก 왜냐하면 เพราะว่า 내가 니네 교회 가서 너희 목사님한테 나 예수 믿고 싶습니다. เพราะถ้าหากว่าฉันไปโบสถ์เธอแล้วไปถามกับอาจารย์เธอว่าฉันน่ะอยากเชื่อพระเยซู 어떻게 믿어야 예수 แล้ว 믿는? จะต้องเชื่อพระเยซูยังไงครับ 그러면 너희 교회 목사님도 너처럼 대답할 거야. อาจารย์โบสถ์แกก็คงจะตอบแบบแกนั่นแหละ 다니다 보면 안다고. เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวมาก่อนมาแล้วจะรู้ 그래서 내가 안 가 그러더라고요. แล้วเขาเลยบอกว่าฉันน่ะก็เลยไม่ไป 아 그날 너무 비참했어요. วันนั้นรู้สึกสมเพศตัวเองมาก 누가 말하지 않았지만 ไม่มีใครพูดอะไรนะครับ 야 너 네 친구에게 예수 믿자고 전도했지? แต่รู้สึกเหมือนว่า เอ้ย แกเผยแพร่กับเพื่อนให้มาเชื่อพระเยซู 친태가 물어봤잖아. แล้วชินเทก็ถามแกนี่ 나 예수 믿고 싶어. ว่าอยากเชื่อพระเยซู 어떻게 믿어? แล้วมันเชื่อยังไงอะ 그건 넌 대답 못했어. แต่แกตอบไม่ได้นี่ 너도 몰라. แกก็ไม่รู้นี่ 너도 몰라. แกก็ไม่รู้นี่ 나도 모르는 ใช่ครับเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่รู้ 예수를 믿자고 하는 แล้วชวนเขามาเชื่อพระเยซู 너무 แล้ว 부끄러워. รู้สึกมันอายตัวเองยังไงไม่ 야 รู้ 나도 지금 모르고 เรา 있구나. ก็ไม่รู้นี่นา 나도 정확하게 เรา 모르는. ก็ไม่รู้อย่างชัดเจน 그게 몇 달 전이었어요. อันนั้นคือก่อนหน้าผมชำระบาป 그때 ไม่ 막 กี่เดือน 얼굴이 뜨뜻했어요. ตอนนั้นหน้าผมมันแดงก็รู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้ 지금 같으면 ถ้าเป็นตอนนี้นะครับ 어떻게 믿는 게 예수를 믿는 거라고 ผม 설명하지? สามารถอธิบายได้ว่าเชื่อพระเยซูเชื่อยังไง 그때는 구원받기 แต่ตอน 전이니까 นั้นก่อนมาชำระบาป 진짜 ตอน 창피했어요. นั้นผมอายมาก 너무너무 부끄러웠어요. ผมอายมากๆจริง 그리고 몇 달 ๆ 뒤에 หลังจากนั้นไม่ผ่านไปไม่กี่เดือน 예, 저에게 전도한 박종진 예, 지금은 이제 세상을 떠났습니다. มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าพักจงยินมาเผยแพร่กับผมตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ 이 사람은 제가 사는 도시의 깡패 두목이었어요. คือเพื่อนคนนี้เนี่ยจริง ๆเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลมาเฟียในแถวหมู่บ้านผม 체구가 막 100kg가 ตัว 넘어가고 ใหญ่มากครับหนักน่าจะ100 กิโลขึ้นไป 그것도 근육으로 แล้ว100 กิโลนี้เป็นกล้ามนะครับคือกล้ามเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่มาก 여러분들처럼 배 나온 คือ 100kg가 아니고 ไม่ใช่แบบคนอ้วน100 กิโลแบบอ้วนๆพองป่องไม่ใช่อย่างนี้นะครับ 마초맨. แต่คือเป็นคนแบบตัวใหญ่จริง ๆ คือกล้ามเยอะมาก 근데 이 친구가 เพื่อนคนนี้ครับ 제 사무실에 와서 학생들에게 전도를 하는 อยู่ 거예요. ดีๆเขาเข้ามาในออฟฟิศของผมแล้วเผยแพร่กับคนที่อยู่ที่นั่น 저는 그때 ต 트레이너였으니까 อนนั้นเนี่ยผมเป็นเทรนเนอร์ค 뒤에서 รับ 이제 듣고 있었는데 ผมก็นั่งฟังอยู่ข้างหลัง 학생들이 몇 명 왔어요. แล้วก็จะมีนักเรียนหลายคนเข้ามาที่ยิมของผม 야, 너 이리 와봐, 이리 와봐. แล้วก็มานี่ 그러니까 이제 그 깡패 두목이라는 걸 아니까 คือเขาคนในยิมผมเขาก็จะรู้ว่าไอเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาล 학생들이 한 4-5명이 왔어요. นักเรียนเนี่ยก็มากัน 4-5 คนครับ 형님 부르셨습니까? ก็จะบอกอ๋อพี่ครับเรียกผมเหรอครับ 너희들 교회 다니냐? พวกแกเนี่ยไปโบสถ์ไหม 예, 다닙니다. อ๋อก็ไปโบสถ์อยู่นะ 내가 ครับ 물어볼게. งั้นฉันถามแกหน่อย 레위기 11장에 เลวีที่บทที่ 11 อ่ะ 정한 짐승, 부정한 짐승 มันมีเรื่อ 이야기야. งของสัตว์ที่เป็นมลทินกับสัตว์ที่สะอาด 예, 압니다. เธอรู้เรื่องนี้ไหมรู้อยู่ครับ 그럼 돼지는 정한 짐승이야, 부정한 แล้ว 짐승? หมูอ่ะมันเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินหรือว่าสะอาด 아, 그건 부정한 짐승입니다. ได้ยินว่าเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินครับ 왜? ทำไมอ่ะ 되새김질을 안 하잖아요. เพราะมันไม่เคี้ยวเอื้องครับ 맞아. ใช่ 소는 แล้ววัว 그건 정한 เป็นสั 짐승이다. ตว์ที่สะอาดครับ 왜냐하면 굽이 เพราะ 갈라졌고 มันแยกกีบ 되새김질을 แล้ว 합니다. มันก็เคี้ยวเอื้องด้วย 저도 그 정도는 알고 있었어요. อันเนี้ยก็เป็นข้อมูลที่ผมก็รู้ผมก็ไปบอก 굽이 갈라졌다는 건 ว่าการที่แยกกีบ 세상과 하나님과 คือ 분리됐다는 เป็น 거예요. การแยกออกระหว่างโลกกับพระเจ้า 그렇죠? ใช่ไหมครับ 그 발자국을 걸을 และตอ 때마다 นที่เดินแต่ละก้าว 세상과 분리된 삶을 산다. ใช้ชีวิตโดยแยกออกจากโลกนั่นเอง 소는 계속 되새김질을 해요. ส่วนวัวมันก็จะมีการเคี้ยวเอื้องเรื่อย 하나님의 말씀을 주야로 ๆ ก็ 묵상한다. คือการคิดและลึกถึงพระคำทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง 학생들이 대답을 했어요. นักเรียนที่มายิมผมก็ตอบครับ 그러면 물고기 중에서도 แล้วในจำนวนพวกปลา 미꾸라지는 정한 물고기야, 부정한 แล้ว 물고기. มันก็จะมีปลาที่เป็นปลาไหลเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สะอาดหรือมลทิน 그거 비늘이 없으니까 อ๋อ 부정. มันไม่มีเกล็ดอันนั้นมลทินครับ 붕어는 แล้วอย่างปลาทองล่ะ 그건 지느러미가 있고 비늘이 어. 있으니까 อันนั้น 정하지. มันมีเกล็ดมีคีบอันนั้นสะอาดครับ 그렇지? ใช่ไหม
야, 그러면 돼지가 노력해서 송아지 되냐? แล้วแกคิดยังไง ถ้าหมูอ่ะมันพยายามแล้วมันเป็นลูกวัวได้เหรอ 안 됩니다. ไม่ได้สิครับ 돼지가 돼지지 어떻게 돼지가 노력한다고 송아지 หมูมัน 됩니까? ก็เป็นหมูมันพยายามแล้วมันจะเป็นลูกวัวได้ยังไงครับ 미꾸라지가 노력하면 붕어 돼? แล้วปลาไหลอ่ะถ้ามันพยายามแล้วมันเป็นปลาทองได้ไหม 안 됩니다. ไม่ได้ครับ 그러면 และถ้างั้นน่ะ 우리는 아담 때문에 부정한 죄인으로 출생을 했는데 พวกเราเนี่ยเกิดมาเป็นคนบาปที่เป็นมนทินตั้งแต่อาดัมมาแล้ว 부정한 죄인이 교회 열심히 다니고 세례받고 헌금 많이 하면 의인 돼? แล้วคนบาปที่มันเป็นมนทินสกปรกแบบเนี้ยพยายามไปโบสถ์รับบัพติศมาถวายเงินแล้วไปนมัสการแล้วมันกลายเป็นสะอาดเป็นสัตว์สะ 학생들이 อาด 대답을 못해요. นักเรียนเหล่านั้นตอบ 근데 ไม่ได้ 그 이야기가 뒤에 있는 저에게 들렸어요. แล้วเรื่องที่เขาคุยกันอยู่เนี่ยผมก็ได้ยินด้วย 아, 그때 제가 신선한 충격을 ตอนนั้ 받았어요. นผมช็อกมากเลย 아, 이 신앙은 노력으로 되는 게 아니구나. เฮ้ยการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ด้วยความพยายามอย่างนี้นี่นะ 돼지가 송아지가 될 수 เฮ้ย 없듯이 มันเหมือนหมูที่ไม่สามารถเป็นวัวได้ 미꾸라지가 붕어가 될 수 เพราะมัน 없듯이 เหมือนปลาไหลที่ไม่สามารถเป็นปลาทองได้ 어떤 노력이나 행위로 의롭게 되는 것이 อ๋อ 아니구나. มันไม่สามารถที่จะพยายามด้วยความดีอะไรบางอย่างแล้วกลายเป็นคนชอบทำได้ 나는 지금까지 잘하라고 배웠잖아. ที่ผ่านมาเราถูกสอนมาว่าต้องดีมาตลอด 학교에서도 착한 사람 되라. ที่โรงเรียนก็สอนว่าต้องเป็นคนดีนะ 집에서도 효도하는 사람 ที่ 되라. บ้านก็สอนว่าต้องเป็นลูกที่กตัญญู 교회에서도 말씀을 믿는 사람이 ที่โบส 되라. ถ์ก็สอนว่าต้องเป็นคนดีต้องเชื่อพระค 뭔가 자꾸 노력하라고 배웠는데 ำก็เรียนมาตลอดว่าต้องพยายาม 그 친구 이야기를 แต่ตอน 들으면서 ที่ผมได้ยินเขาพูด 신앙은 노력으로 되는 것이 아니라는 걸 알게 ผม 됐어요. ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าอ๋อจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการพยายาม 그때 굉장히 깜짝 ตอนนั้น 놀랐어요. ผมตกใจมาก 그리고 나는 너무 막연하게 믿고 있는데 แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเชื่อแบบเลื่อนลอยมาก 이 종진이는 너무 정확한 เฮ้ย 이야기를 แต่ 하네. ชงจินเนี่ยเขาพูดแบบชัดเจน 야 มาก 얘는 분명하다. เฮ้ยรู้สึกว่าคนเนี้ยเขารู้ชัดเจน 너는 확실하게 알고 있구나. เขาเนี่ยน่าจะต้องรู้ชัดเจนแน่ 제가 그걸 알게 ๆ 됐어요. ผมก็มารู้เรื่องนี้ครับ 그래서 그 친구를 통해서 ผมก็เลยได้ไปโดยผ่านทางเพื่อนคน 네, นี้ 제가 복음을 깨달았을 คือ 때 ได้ฟังข่าวประเสริฐ 저는 그때 죄가 없어졌다는 것도 기뻤지만 ตอนนั้นเนี่ยผมดีใจที่บาปของผมมันหมดนะครับ 그보다 더 기쁜 게 แต่ที่ดี 있었어요. ใจยิ่งกว่านั้นในตอนนั้น 그게 뭔 줄 아세요? คือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ 인생이 뭔지를 알았다. ผมได้รู้เป็นครั้งแรกว่าชีวิตคืออะไร 나 이제 인생이 뭔지를 ตอน 알았어. นี้รู้แล้วว่าชีวิตคืออะไร 하나님이 사람을 만드실 때 อ๋อตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา 예, 오늘 아침에 목사님이 이야기했던 것처럼 เหมาที่อาจารย์เมื่อเช้าได้บอก 하나님의 형상대로 พระ 지었습니다. เจ้าสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 한 줌의 흙으로 ด้วยผงคลีนก้อนหนึ่ 사람을 ง 만드시고 สร้างมนุษย์ขึ้นมา 그 코에 생기를 불어넣어서 แล้วก็ระบายลมปราณเข้าทางจมูก 살아있는 존재로 만들었고 ทำให้เป็นผู้ที่มีชีวิต 그 사람 속에 하나님이 แล้ว 거하시면 พระเจ้าก็อยู่ในคนคนนั้น 여러분 그게 정상적인 인간이에요. ซึ่งนั่นก็คือมนุษย์แบบปกติ 그래서 하나님은 한 가지만 부탁했어요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ขอร้องแค่อย่างเดียว 모든 것들을 갖추어 놓고 พระเจ้าเตรียมไว้ทุกอย่างพร้อม 그 에덴이라는 곳에 두시면서 ให้ไปอยู่ที่สวนเอเดน 네가 이 모든 것들을 다 누릴 수 있어. แล้วก็บอกว่าโอ้พวกเธอเอาได้หมดเลยแล้วแต่พวกเธอ 하나만 แต่ 부탁할게. ขอแค่อย่างเดียว 선과 악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라. อย่ากินผลในความสำนึกในความดีความชั่ว 쉽게 하면 하나님의 말씀에 순종만 해달라는 พู 거예요. ดง่ายๆก็คือขอเพียงแค่เชื่อคำของพระเจ้าเท่านั้น 하나님이 사람들에게 그걸 말씀했어요. พระเจ้าได้ขอมนุษย์แค่นี้ 그래서 아담이 하나님의 말씀을 그냥 믿고 따르면 ถ้าหากว่าอาดัมนั้นได้เชื่อฟังและติดตามเท่านั้น 아무 문제 없는 겁니다. ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ 근데 사단에게 속아서 แต่ถูกมารซาหลอก 선과 악을 알게 하는 나무의 실과를 따먹었습니다. ให้ไปกินผลในความสำนึกในความดีความชั่ว 쉽게 이야기하면 พูดง่ายๆนะครับ 인간이 타락하기 전에는 ก่อนที่มนุษย์จะเสื่อมทราม 관계가 좋았어요. ความสัมพันธ์เนี่ยดี 사랑의 관계, ความสัมพันธ์ระหว่าง 생명의 관계, ความรักและระหว่างชีวิต 믿음의 관계. และความเชื่อ 예, 관계가 좋았어요. คือความสัมพันธ์ดี 타락하기 전입니다. อันนี้ก่อนเสื่อมทรามนะ 그래서 ครับ 아담과 하와가 아무 문제 없었어요.
ตอนนั้นอาดัมเอวาก็ไม่มีปัญหาอะไร 왜냐하면 그 무한하신 하나님으로부터 오는 것들을 공급받고 살았기 เพ 때문에. ราะว่าใช้ชีวิตโดยได้รับจากพระเจ้าผู้ทรงมีนิรันดร์ 예, 부족한 것도 문제가 안 되고 ความบกพร่องก็ไม่ใช่ปัญหา 연약한 것도 문제가 안 ความ 돼요. อ่อนแอก็ไม่ใช่ปัญหา 여러분들의 집에서 가전제품이라는 게 있죠. ทุกท่านครับที่บ้านเนี่ยมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้ากันทุกคนใช่ไหมครับ 가정에서 쓰는 전기 제품입니다. ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องใช้ที่มาจากทำด้วยต้องใช้ไฟฟ้าในบ้าน 가전제품은 เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน 전기를 떠나서는 작동될 수가 ถ้า 없습니다. มันขาดไฟฟ้ามันจะทำงานไม่ได้ 근데 전기와 연결만 되면 แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื่อมต่อกับไฟ 예, ฟ้า 정상적으로 사용할 수가 มัน 있어요. ก็จะทำงานได้ปกติ 그런데 전기가 끊어져 버리면 แต่ถ้าหากว่าไฟฟ้าดับหรือหมดไป 무용지물이 되는 มัน 거예요. จะกลายเป็นสิ่งไม่มีประโยชน์ 아무 쓸모 없어요. ใช้การไม่ได้ 하나님과 우리와의 관계가 그런 ความสัม 겁니다. พันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้น 오, 네가 내 말만 믿으면 โอ้ถ้าเธอเชื่อคำของเราเท่านั้น 아무 문제 없어. ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะ 그렇게 우리는 지음을 받았어요. เราก็ได้ถูกสร้างมาอย่าง 근데 นั้นครับ 안타깝게도 แต่ที่น่าเสียดาย 죄로 말미암아 คือโดยผ่านความบาป 그 영원하신 하나님이 떠나버린 거예요. พระเจ้าผู้ทรงนิรันดร์เนี่ยได้จากไป 이제 무한하신 하나님이 빠져나간 그 마음은 어떤 것으로도 채워질 수가 พระเจ้า 없어요. ที่เคยเป็นนิรันดร์อยู่กับเขาเนี่ยมันเริ่มออกไปจากชีวิตเขาทำให้ไม่มีอะไรสามารถมาเติมเต็มที่ตรงนั้นได้ 그 무한하신 하나님이 나가버린 그 마음의 빈 공간, คือช่องว่างที่เกิดขึ้นในใจ ซึ่งเป็นที่ที่พระเจ้าผู้ทรงเป็นนิรันดร์อยู่ตรงนั้นมาก่อน 여러분 그걸 무엇로 채울 수 จะเอา 있습니까? อะไรมาเติมเต็มช่องว่างนั้นได้ครับ 돈으로, เงินเหรอครับ 인기로, หรือชื่อเสียงเหรอครับ 명예로, หรือด้วยเกียรติเหรอครับ 권세로 หรือด้วยอำนาจเหรอครับ 아니요. เปล่าครับ 그런 건 일시적인 것이지 สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงชั่วคราว 절대로 영원한 것이 아닙니다. ไม่ใช่นิรันดร์เด็ดขาด 그래서 그 하나님 없는 인생은 เพราะฉะนั้นชีวิตที่ไม่มีพระเจ้า 여러분 하나님 없이 노력하고 수고해서 คือใช้ชีวิตโดยดิ้นรนและพยายามโดยไม่มีพระเจ้า 그 빈 마음을 채우려고 애를 쓰는 거예요. พยายามดิ้นรนเพื่อเติมเต็มใจที่มันว่างไปนั่นเอง 그러나 แต่ว่า 여러분 그건 정확한 방법이 아닙니다. นั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง 하나님이 빠져나간 그 마음 ช่องว่างในใจที่พระเจ้าออกไปจากตรงนั้น 여러분 뭘로 채울 수 있어요? คิดว่าอะไรจะมาเติมเต็มได้ 하나님이 사람들에게 모든 것들을 주어도 ต่อให้พระเจ้าให้ทุกอย่างกับมนุษย์ 하나님 없는 그 인생은 คือชีวิตที่ไม่มีพระเจ้า 끊임없는 공허의 쳇바퀴를 돌아야 되는 거예요. มันจะเป็นชีวิตที่มีแต่ความว่างเปล่าวนเวียนไปอย่างนั้นทั้ง 근데 ชีวิต 사단에게 속아서 และแต่เราถูกมันสตาร์หลอก 아니야 네가 돈이 있으면 괜찮을 거야. แล้วก็คิดว่าอ๋อไม่หรอกเธอมีเงินก็คงไม่เป็นไรหรอก 인기가 있으면 괜찮을 อ๋อ 거야. เธอถ้ามีชื่อเสียงก็คงไม่เป็นไรหรอก 건강이 있으면 괜찮을 อ๋อถ้า 거야. มีสุขภาพดีก็ไม่เป็นไรหรอก 그렇지 않습니다. เปล่าครับ 여러분 세계적인 어떤 대기업의 총수들이 อย่างพวกประธานบริษัทหรือเจ้าของพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นอันดับโลก 그 높은 자기 사무실 고층 빌딩에서 투신 자살합니다. บางคนเนี่ยกระโดดลงมาจากตึกของตัวเองที่สูงมากๆฆ่า 그런 ตัวตาย 인기 있는 연예인들이 พวกนักแสดงที่มีชื่อเสียงต่าง 음독 자살을 합니다. ๆแต่กลับฆ่าตัวตาย 아니 저 사람들이 돈이 없나? เอาเขาไม่มีเงินกันเหรอ 건강이 없나? เขาไม่มีสุขภาพเหรอ 인기가 หรือ 없나? เขาไม่มีชื่อเสียงเหรอ 다 가지고 เปล่า 있잖아. มีอยู่หมดเลย 근데 왜 그러지? แต่ทำไมนะ 사람들이 의아해해요. คนก็จะไม่เข้าใจกัน 여러분 유명한 연예인들이 พวกดาราที่มีชื่อเสียง 여러분 결혼을 해서 เขาแต่งงาน 불과 1, 2년 만에 이혼을 해버려요. แล้วพอแต่งงานได้แค่ปี2 ปีก็ชอบหย่าร้างกัน 미모 ครับ 있고 ทั้งที่หน้าตาก็สวย 건강 ดี 있고 ทั้งที่มีสุขภาพ 돈 ดี 있고 แล้วก็มีเงินทอง 인기 있고 มีชื่อเสียง 다 가진 것 같은데 ก็ดูเหมือนจะมีทุกอย่าง 왜 저 사람들이 저렇게 그 공허한 마음을 해결할 수 없어서 마약에 빠지거나 แต่คนเหล่านั้นทำไมจึงแก้ปัญหาความว่างเปล่าในใจนั้นไม่ได้แล้วไปติดยาเสพติด 그냥 자살로 끝내버려요. ไม่ก็จบด้วยการ 이유가 ฆ่าตัวตาย 뭡니까? เหตุผลคืออะไรครับ 여러분 아까 이야기했지만 그 어네스트 헤밍웨이라는 사람이 ทุกท่านครับอย่างที่ผมบอกคนผู้เขียนที่ชื่อว่าอันเฮสเวล 그 사람 เฮมิง 권투 선수 출신이에요. คนนี้เนี่ยเคยเป็นนักกีฬามวยมาก่อน 건강이 있었어요. เขามีสุขภาพแข็งแรง 1년에 2-3번씩 아프리카 여러분 사냥도 다녔어요. แล้วเคยไปเป็นล่าสัตว์ที่แอฟริกาปีหนึ่ง2-3 ครั้ง 돈 있었습니다. เขามีเงิน 그런데 แต่ว่า 그 마음에
ในใจของเขา 결국은 아무것도 없는 거구나. ท้ายที่สุดรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร 아, 인생 진짜 뼈다귀만 남고 어이, 끝나는 거야. ชีวิตก็ทุกคนเนี่ยสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ก้างแล้วก็จบ 그래서 자살해 버려요. สุดท้ายเขาก็เลยฆ่าตัวตาย 여러분 성경은 하나님이 우리를 만드실 때 ทุกคนครับตอนที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมา 너희가 나를 떠나서는 아무것도 할 수 없다는 법칙 아래서 พระ 만들었어. เจ้าสร้างในภายใต้กฎเกณฑ์ที่พระเจ้าเขียนไว้ว่า ถ้าเธอไปจากเราแล้วจะทำอะไรไม่ได้เลย ลองดูนะครับในยอห์นบทที่ 12 요한복음 15장 ยอห์นบทที่ 15 นะครับ 5절 ข้อที่ 5 นะครับ 찾았습니까? เจอหรือยังครับ 나는 포도나무에 너희는 가지니 저가 내 안에 내가 저 안에 있으면 이 사람 과실을 받으면 나를 떠나서는 너희가 아무것도 할 수 없습니다. เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย 여러분 이건 너무 단순한 이야기. นี่เป็นเรื่องที่ง่ายเรียบง่ายมาก 가지가 나무를 떠나면 ถ้ากิ่งไม้ออกจากต้นแล้ว 다시 말해서 가지와 나무와의 관계는 คือพูดง่ายๆความสัมพันธ์ระหว่างกิ่งไม้กับต้นไม้ 뗄래야 뗄 수 없는 불가분의 관계. เป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะแยกก็แยกไม่ได้ 가지가 나무에서 끊어지면 말라 비틀어 죽어요. ถ้าหากว่ากิ่งไม้แยกออกจากลำต้นปุ๊บมันเหี่ยวแห้งตาย 하나님은 내가 그런 관계로 너희들을 พระ 만들었어. เจ้าสร้างเราเนี่ยขึ้นมาด้วยความสัมพันธ์แบบนั้น 너희가 나 없으면 ถ้าหากว่าพวกเธอไม่มีฉัน 존재할 수 없어. พวกเธออยู่ไม่ได้ 가치가 없어. พวกเธอไม่มีค่า 여러분 이 마이크가 전기가 안 들어오면 ทุกท่านครับไม้นี้ถ้าไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง 아무 가치가 없는 มัน 바, จะเป็นไม้ที่ไม่มีประโยชน์อะไร 그냥 เลย 쇠막대기예요. มันเป็น 쇠막대기. เพียงแค่แท่งเหล็กเท่านั้น 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 저 에어컨이 แอร์ตู้ใหญ่นี้ 전기가 안 들어오면 ถ้าไม่มีไฟฟ้าไหลผ่าน 그냥 박스에 박스. ก็เพียงแค่กล่องใหญ่ 그렇죠? ๆ ใช่หรือเปล่าครับ 전기와 연결이 되어야 มัน 되는 ต้อง 거죠. เชื่อมกับไฟฟ้า 하나님이 우리를 그렇게 만들었습니다. พระเจ้าสร้างเรามาแบบนั้น 그래서 ครับ 우리를 통해서 하나님을 표현하고 싶었어요. พระเจ้าก็เลยอยากจะแสดงให้เห็นโดยผ่านทางสิ่งเหล่านี้ 하나님의 지혜, สติปัญญาของพระเจ้า 하나님의 능력, ฤทธิ์เดชของพระเจ้า 하나님의 사랑, ความรักของพระเจ้า 하나님의 평안, ความสงบของพระเจ้า 이런 하나님에게 있는 무한한 것들을 สิ่งต่างๆที่มันนิรันดร์มีมาเรื่อยๆที่อยู่ในพระเจ้า 나타내고 싶었어요. พระเจ้าอยากแสดงให้เห็น 여러분 여자들이 아이를 낳았을 ทุก 때 ท่านครับเมื่อตอนที่ผู้หญิงคลอดลูก 젖이 나와요. เขาก็จะมีน้ำนม 그 젖이 막 생산이 될 때 ตอนที่เขาผลิตน้ำนม 아이가 쫙 빨아먹으면 แล้วเด็กทารกนั้นดูดน้ำนม 그렇게 시원하다고 그래요. ตอนนั้นคุณแม่ก็จะรู้สึกโล่งมาก 근데 아이가 그 젖을 빨아주지 ๆ 않으면 แต่ถ้าเด็กเขาไม่ยอมดูดไม่ดื่มให้ 젖 몸살을 한다고 그러죠. ก็จะรู้สึกเจ็บปวดมากๆครับ 그래 เพราะ 여자들이 น้ำนม 제일 기분 좋고 평안할 때가 ตอนที่ผู้หญิงคนเป็นแม่เนี่ยรู้สึกดีอารมณ์ดีรู้สึกสงบ 아이가 젖을 빨아줄 때. คือตอนที่เด็กช่วยดูดนมให้ 그래서 아이는 젖 먹고 자고 엄마는 시원해서 자고. ส่วนเด็กก็เลยดื่มนมแล้วก็นอน ส่วนแม่ก็รู้สึกสงบสบายแล้วก็หลับไป 그런 것처럼 เหมือนอย่างนั้น 여러분 그 터질 것 같은 그 젖을 아이가 빨아줄 때 시원한 것처럼 เหมือนที่น้ำนมที่มันเริ่มเยอะแล้วก็มันล้นมันเหมือนจะระเบิด แล้วเมื่อเด็กมาดูดแล้วมันรู้สึกโล่งรู้สึกเย็นสบาย 하나님은 충만한 사랑이 있고 ความรักของพระเจ้ามันล้นเหลือเหลือเกิน 하나님은 충만한 지혜가 สติ 있고 ปัญญาของพระเจ้าก็ล้นเหลือเกิน 평안이 있고 แล้วมีความสงบ 여러분 소망이 있는 มีความ 거예요. หวังอยู่ 그걸 쏟아 부어줄 대상이 필요한 พระ 거예요. เจ้าต้องการใครสักคนที่จะสามารถรับไปได้ 그게 하나님의 형상대로 지음을 받은 사람입니다. นั่นคือมนุษย์ที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระ 그래서 เจ้า 하나님은 하나님의 것을 마음껏 쏟아 부어줄 때 행복하시고 พระเจ้าจะมีความสุขเมื่อพระเจ้าได้เทให้กับเราเต็มที่นั่นเอง 우리는 그것을 받아들일 때 ตอน 행복하도록 ที่ 돼 เรา 있어요. รับสิ่งนั้นตอนนั้นเรามีความสุข 하나님이 우리를 그런 존재로 พระเจ้า 지었는데 สร้างเรามาแบบนั้น 안타깝게도 사람들이 하나님에게서 마음을 돌렸어요. แต่ที่น่าเสียดายคือมนุษย์หันหลังให้พระ 그게 เจ้า 선악과 사건이에요. นั่นคือเหตุการณ์ที่เรียกว่าการกินผลในความสำนึกในความดีความชั่ว 하나님 없어도 돼요. อ๋อไม่มีพระเจ้าก็ได้ 하나님 도움 안 받아도 อ๋อไม่ต้อง 돼요. ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าก็ได้ 나 혼자 해볼 ฉันจะ 거예요. ลองดูคนเดียว 저도 노력하면 할 수 ฉัน
ฉันพยายาม 있어요. ก็ได้ 예, 잘하면 내가 원하는 걸 얻을 수 ถ้าฉัน 있어요. ทำดีพอเดี๋ยวก็ได้สิ่งที่ต้องการ 여러분 그게 죄라는 นั่นแหละครับ 말입니다. ที่เรียกว่าความบาป 자기를 믿는 거예요. คือเชื่อตัวเอง 안 돼. ไม่ได้ 안 되게 돼 มันสุด 있어. ท้ายมันไม่ได้หรอก 여러분 법칙이라는 게 뭡니까? กฎเกณฑ์คืออะไร 여러분 법이라는 게 뭡니까? สิ่งที่เรียกว่ากฎคืออะไรครับ 그렇게 하지 않으면 안 되는 것. กฎก็คือสิ่งที่ถ้าไม่ทำตามนี้มันไม่ได้ 그걸 법칙이라고 그래요. นี่เรียกว่ากฎนั่นเองครับ 중력의 법칙이라고 그러죠. เรียกว่ากฎของแรงโน้มถ่วง 여러분 ใช่ไหมครั 제가 บ 이 컵을 놓지 않습니다. ผมไม่ได้ปล่อยแก้วนะค 왜냐하면 รับ 중력의 법칙이 있다는 걸 알기 เพราะผม 때문에 รู้ว่ามันมีกฎของแรงโน้มถ่วง 그 법칙을 무시하면 ถ้าผมไม่เพิกเฉยต่อกฎนี้ 무시한 사람이 손해를 보게 돼 있어요. คนที่เพิกเฉยต่อกฎนี้ก็จะเสียหาย 하나님은 우리를 어떤 법칙 아래서 พระ 지었냐? เจ้าเนี่ยสร้างพวกเรามาภายใต้กฎอะไร 나 없이는 안 돼. เธอไม่มีฉันไม่ได้ 왜요? เพราะอะไรอ่ะ 왜요? ทำไมอ่ะ 내가 그렇게 ก็ฉันส 만들었어. ร้างมาว่าต้องเป็นอย่างนั้น 내가 그런 법칙 아래서 너를 ฉันสร้าง 지었어. กฎภายใต้กฎนี้ว่าถ้าเธอไม่มีฉันไม่ได้ 그러니까 너는 나만 바라봐야 เพราะฉะนั้น 돼. เธอก็เลยต้องมีฉันต้องมอง 너는 ฉัน 나만 의지해야 ต้อง 돼. พึ่งฉัน 너는 나만 소망을 해야 เธอจะต้องมี 돼. ความหวังกับฉัน 그런 가운데 우리를 지었습니다. พระเจ้าสร้างพวกเราท่ามกลางกฎนี้ 근데 사람들이 사단에게 แต่คน 속아서 มากมายถูกมารซานหลอก 예, 선악과를 선택한 거예요. แล้วไปเลือกผลในความสำนึกในความดีความชั่ว 하나님 없이 잘해보겠다고. คิดว่าอ๋อไม่มีพระเจ้าก็จะลองดู 그래서 ทำได้ 하나님이 빠져나간 그 자리 แล้วในที่ที่พระเจ้าออกไปตรงช่องว่างนั้น 어떤 것으로 메꿔지지 않습니다. ไม่ว่าด้วยอะไรก็ไม่มีทางเติมเต็มได้นั่นเอง 사람들이 지금 잠시 가지고 있는 건강, สุขภาพที่ดีที่เรามีอยู่ชั่วคราวณตอนนี้ 돈, หรือเงิน 인기, ชื่อเสียง 좋은 평판. หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ดี 여러분 그건 제한된 자원이에요. มันเป็นทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด 그건 절대로 무한하지 มันไม่ 않습니다. ได้มีอยู่ตลอดไป 언젠가 그게 바닥이 สักวัน 나고 หนึ่งมันก็จะหมดไป 그게 여러분 고갈이 됐을 때 เมื่อตอนที่มันหมดเกลี้ยง 사람들은 굉장히 ตอนนั้น 비참해져요. คนก็จะน่าสมเพชมาก 하나님은 พระเจ้าเนี่ย 너는 나를 믿어야 돼. บอกกับเราว่าเธอต้องเชื่อฉัน 네가 나를 의지해야 돼. เธอต้องพึ่งฉัน 나 없이는 절대로 만족할 수 เธ 없어. อไม่มีฉันไม่มีทางเพียงพอแน่ 근데 นอน 오늘날 여러분 교회를 다닌다고 하는 사람들까지도 ทุกวันนี้แม้กระทั่งคนที่ไปโบสถ์ 목적이 하나님이 아니고 จุดมุ่งหมายกลับไม่ได้อยู่ที่พระเจ้า 하나님의 것을 원할 때가 있어요. แต่หลายครั้งเราต้องการอะไรที่เป็นของพระเจ้า 예수 잘 믿으면 อ๋อถ้าเชื่อพระเยซูดี 물질 축복, ๆ ฉันก็จะได้เงินและพร 건강 축복, แล้วก็สุขภาพด้วย 자녀 축복, แล้วก็ได้พรในเรื่องลูก 승승장구, และพรในเรื่องการเติบโต 소원 성취. แล้วก็สำเร็จในความฝัน 그런 건 기독교가 아닙니다. นั่นจริงๆ ไม่ใช่คริสต์ 그런 걸 가지려고 하는 건 가짜 우상 숭배예요. การพยายามจะได้สิ่งนี้จริง ๆ แล้วเป็นการนับถือรูปเคารพปลอมต่าง 여러분 하나님은 그런 우리가 원하는 것들을 살찌워 주려고 우리에게 오시는 분이 พระ 아닙니다. เจ้าไม่ใช่ผู้ที่มาหาเราให้เรามา เพื่อที่จะให้เราได้อิ่มหนำไปด้วยสิ่งที่เราต้องการแบบนั้น 여러분 왜 예수님 당시에 유대인들이 예수님을 죽였습니까? ทำไมในสมัยนั้นในยุคพระเยซูคนถึงได้ฆ่าพระเยซู 그들이 원했던 메시아는 พระเมสสิยาที่พวกเขาต้องการ 로마에서 해방시켜주는 민족적 메시아였어요. พวกเขาต้องการพระเมสสิยาในแบบที่ช่วยกู้พวกเขาจากทหารโรมกอง 옛날에 ทัพโรม 다윗의 왕국처럼 อยากให้กลับมาเป็นเหมือนราชวงศ์ของดาวิดอีกครั้ง 우리에게 화려한 삶을 주십시오. อ๋อกลับมาให้เราเป็นคนที่มีสง่าชีวิตที่สง่าเหมือนเดิม 저의 그 캠프 기간에 ในช่วงแคมป์นี้ 어떤 목사님이 저에게 질문을 했어요. มีอาจารย์ท่านหนึ่งถามผม 목사님 성경을 읽어보니까 อาจารย์ครับพอผมอ่านพระคัมภี 예수님이 ร์ 문둥병자를 고쳐주고 난 다음에 หลังจากที่พระเยซูได้รักษาคนโรคเรื้อนเสร็จ 야 절대 이야기하지 마. เขาบอกว่า โอ้อย่าไปบอกกับใครนะ 아무 얘기도 이야기하지 อย่า 마. ไม่ต้องบอกใครนะ 왜 막 내가 예수님 때문에 문둥병 나았다 자랑해야 เอา 되는데 ทำไมอ่ะก็ไปอวดบอกโอ้ฉันหายเพราะพระเยซูอย่างเงี้ย 예수님이 그 사람을 고쳐주고 พระเยซูรักษาเสร็จพระเยซูบอก 절대 이야기하지 마. อ
อย่าไปบอกใคร 왜 그랬을까요? ทำไมอะครับทำไม 여러분 예수님은 พระเยซูเนี่ยครับ 표적이나 기적을 일으킬 ไม่ 때 ชอบอะไรคือตอนที่พระเยซูทำการอัศจรรย์หรืออะไรบางอ 당신을 ย่าง 증명하려고 한 적이 พระ 없어요. เยซูไม่เคยอยากจะแบบโชว์ตัวเอง 내가 하나님의 아들이야. เอ้ยเราเป็นลูกพระเจ้านะเว้ย 나 무시하지 อย่า 마. มาดูถูกกัน 내가 이런 능력 ฉัน 있어. มีอำนาจนะ 당신을 증명하는 기적을 พระ 일으킨 เย 적이 ซูเนี่ย 없습니다. ไม่เคยอยากจะแสดงออกแบบนั้น 하나님의 뜻을 나타내는 기적이었어요. แต่เป็นเพียงแค่เพื่อตามพระทัยของพระเจ้าให้เห็น 그래서 요한복음의 7가지 기적은 เพราะฉะนั้นในยอห์นเนี่ยมันมีสิ่งอัศจรรย์ที่พระเยซูทำ7 อย่าง 물이 변하여 포도주가 되는 이야기. ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น 여러분 베데스다 연못가에 38년 된 병자가 일어나는 หรือ 이야기. เรื่องที่ชายป่วย38 ปีที่อยู่ซาเบสตาลุก 소경이 ขึ้น 눈을 뜨는 이야기. หรือเรื่องของคนตาบอดที่ลืมตาเห็น 죽은 나사로가 일어나는 เรื่อง 이야기. ของลาซารัสที่ตายได้ฟื้นขึ้น 오병이어의 기적. เรื่องของความน่าอัศจรรย์ของหญิง 여러분 그건 어떤 표적을 나타내고 싶은 게 아니라 พระเยซูไม่เคยอยากจะโชว์ให้เห็นแบบโอ้นี่คือสิ่งอัศจรรย์ 복음과 관계된 하나님의 뜻을 표현하는 데 쓴 แต่พระ 거예요. เยซูทำแบบนั้นไปเพื่อตามพระประสงค์เพื่อใช้ในเรื่องข่าวประเสริฐเท่านั้นเอง 혹시라도 사람들이 표적이나 기적에 빠져 있지 คือกลัวว่าคนจะไปหลงกับเรื่องของการอัศจรรย์เรื่องของอะไรที่พิเศษ 하나님의 뜻인 복음에 관심이 없고 กลัวว่าจะไม่สนใจเรื่องพระประสงค์ของพระเจ้าเรื่องของข่าวประเสริฐ 죄에서 구원을 받고 ตอนที่ได้รับความรอดจากบาป 그들의 마음이 하나님과 다시 연합이 되는 อยากให้พวกเขาได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอีกค 이런 รั้ง 것에는 관심을 갖지 못할까봐 예수님이 염려하셨던 แต่ 거예요. พระเยซูกังวลว่าคนจะไม่สนใจเรื่องนี้และไม่เห็นเรื่องนี้ 하나님은 우리에게 원하는 게 그거예요. สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราคือเรื่องนี้ 야 너희들이 원하는 거 하늘나라에 다 있어. เฮ้ยสิ่งที่พวกเธอต้องการมันอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว 너희들이 바라는 거 그 나라에 다 พวก 있어. เธออยากได้อะไรสวรรค์มีหมด 그러니까 지금 이 땅에서 그런 걸 원하지 เพราะ 마. ฉะนั้นบนโลกนี้เธออย่าหวังอะไรแบบนั้นเยอะเลย 그래서 하늘나라가 눈에 보이지 않지만 เพราะฉะนั้นถึงแม้แผ่นดินสวรรค์จะไม่ได้เห็นด้วยตา 믿음은 แต่ความเชื่อ 보지 못하는 것의 증거라 그랬어요. คือการเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น 네 인생 속에 ในชีวิตของเธอ 가시적으로 나타나지 않았지만 อาจจะไม่ได้ให้เห็นเป็นตัวเป็นตน 그런 것들 다 하늘나라에 있어. แต่สิ่งเหล่านั้นมันมีอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ทั้งห 그리고 มด 이 แล้ว 땅에 사는 동안은 แล้วเมื่อเธอใช้ชีวิตบนโลกนี้ 나 좀 나타내다가 와. เธอช่วยแสดงฉันให้เขาเห็นหน่อย 그게 생육하고 번성하는 거예요. นั่นคือการที่ได้เพิ่มพูนทวีคูณ 여러분 ขึ้น 우글우글 자식 많이 낳으라는 얘기가 ไม่ได้หมายถึง 아니라 แบบมีลูกเยอะๆนะโอ้ยมีลูกเยอะๆไม่ได้อวยพรใน 그 เรื่องนี้ 하나님을 편만하게 나타내는 게 แต่เพื่อที่จะให้กระจายให้ได้ทุกคนได้รู้จักพระเจ้า 그게 생육하고 นั่น 번성하는 คือการเพิ่มพูนทวียิ่งขึ้นที่พระคัมภีร์บอก 여러분 많은 사람들이 하나님의 불순종으로 말미암아 คนมากมายเนี่ยด้วยการไม่เชื่อพระเจ้า 다스리거나 정복하지 못합니다. ก็ทำให้ไม่สามารถปกครองได้ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 여러분 인간이 돈을 만들었어요. ดูสิครับมนุษย์เนี่ยสร้างเงิน 옛날에 ขึ้นมา 옛날에 돈이 생기기 전에는 ทุกคนครับก่อนที่จะมีเงินแต่ก่อน 물물 교환을 จะใช้วิ 했습니다. ธีการยื่นหมูยื่นแมวก็คือแลกของกัน 소 한 마리 끌고 와서 คือเอาวัวไปตัวหนึ่ง 돼지 5마리, แลกกับวัว5 ตัว 닭 10마리 หรือไก่10 ตัว 예, 이렇게 바꿨어요. ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกัน 그 ครับ 물건과 물건을 교환하니까 불편해요. พอจะแลกระหว่างของกับของมันรู้สึกลำบาก 아 이거 진짜 너무 อ๋อ 불편하다. มันลำบากในการคำนวณในการ 그래서 물건을 안 가져가도 ก็เลยไม่ต้องเอาของไป 바닷가에서 조개 껍데기를 주워갖고 이건 소 한 마리 가격으로 우리가 상징하자. เริ่มต้นจากแบบไปเก็บเปลือกหอยจากทะเลมาแล้วบอกอันเนี้ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัวตัวหนึ่งนะ 이건 돼지 한 마리 가치야. ส่วนอันตัวเนี้ยคือค่าเท่ากับหมูตัวหนึ่ง 그래서 นะ 화폐 시작이 조개 껍데기로 바꿨어요. โดยเริ่มต้นจากเปลือกหอยกันก่อนครับ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 편리하려고. เพื่อให้มันสะดวกต่อการเอาไปแลก 인간이 편리하려고 돈을 만들었는데 คนเราเนี่ยสร้างเงินขึ้นมาเพื่อให้สะดวกต่อการแลก 돈의 지배를 แต่ 받아버렸어요. สุดท้ายคนถูกเงินครอบครอง 유행의 다스림을 받아요. ถูกพวกสิ่งพวกเนี้ยในความสะดวกสบายครอบครอง 형편의 종이 돼요. และเป็นทาสของสถานการณ์พวก 여러분 นี้ 하나님이 그걸 원한 게 พระเจ้า 아니에요. ไม่เคยต้องการแบบนั้น 다스려봐. เธอต่างหากต้องปก 그러니까 ครอง 여러분 예배라는 것이 뭐냐면 เพราะฉะนั้นการที่เรา
นมัสการคืออะไร 하나님 พระเจ้า 사람들은 돈이라면 쩔쩔맵니다. คืออะไรที่เป็นเรื่องเงินคนเนี่ยไปตกอยู่กับมันหมดเลย 근데 저는 돈을 แต่ 다스렸습니다. พระเจ้าผมเนี่ยอยู่เหนือมัน 그래서 가져오는 게 ก็ 헌금이에요. เลยเอามาให้กับพระเจ้าได้นี่คือเงินถวาย 하나님 พระเจ้า 사람들은 자존심이 꾸겨지면 คนน่ะพอเสียศักดิ์ศรี 죽어버립니다. ก็อยากตายแล้วตายเลย 근데 저는 지난주에 แต่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา 회사에서 이런 무시를 ผม 당하고 ถูกดูหมิ่นจากที่ทำงานแบบนี้ 나를 인간 취급 안 เขาไม่ 해줬지만 มองผมเป็นมนุษย์เลย 하나님 저는 그걸 믿음으로 แต่พระ 다스렸습니다. เจ้าผมอยู่เหนือสิ่งนั้นปกครองสิ่งนั้นด้วย 내가 ความเชื่อ 인간적인 기준에는 미달될지 ผม 몰라도 อาจจะเทียบเท่ามนุษย์ในมาตรฐานมนุษย์ไม่ได้ 하나님의 기준에는 내가 합격된 แต่ใน 사람. มาตรฐานพระเจ้าผมเนี่ย 그래서 เป็นคน 나는 ที่ผ่าน 기뻐했습니다. ผมก็เลยมีความสุขและดีใจ 여러분 그런 걸 내놓는 게 간증이에요. การเอาอันนี้มาพูดนี่คือคำพยาน 그게 ครับ 예배라는 นี่คือการ 거예요. นมัสการครับ 그냥 뭐 여러분 말씀 듣고 ไม่ 가는 ใช่ 게 แบบ 아니라 มานั่งฟังพระคำไม่ใช่อย่างนี้ครับ 하나님 나는 돈을 다스렸네요. พระเจ้าผมอยู่เหนือเงินเหล่า 하나님 นี้ 나는 자존심을 พระเจ้าผมอยู่ 정복했네요. เหนือศักดิ์ศรีเหล่านี้ 하나님 내가 내 혈기를 정복했습니다. พระเจ้าผมอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกผมตรง 나는 นี้ 옛날에 기분에 살고 기분에 แต่ก่อนผม 죽었습니다. ใช้ชีวิตตามอารมณ์ตามอยู่ด้วยอารมณ์ตายด้วยอารมณ์ 그런 것들을 다스렸어요. แต่ผมอยู่เหนือมันปกครองมันได้แล้วครับพระเจ้า 제가 얼마 전에 เมื่อไม่นานมานี้ 제 아내하고 엄청 다퉜어요. ผมก็มีเรื่องทะเลาะกับภรรยา 한 달 가까이 말을 안 แล้ว 했어요. ก็เลยไม่คุยกัน1 เดือน 엄청 미웠어요. แบบเกลียดกันมากเลย 나를 무시해. เฮ้ยดูถูกฉันขนาดนี้เหรอ 구원받기 전에 선생이더만. ก่อนได้รับการชำระบาปเป็นครูนะสิ 늘 나를 가르치려고 하지. ก็เลยคิดจะสอนฉันตลอดเลย 그래서 죽을 때까지 말 않기로 ก็ 각오했어요. เลยตั้งใจว่าจะไม่คุยด้วยแล้วจนวันตาย 밥 먹을 때도 ตอน 얼굴 กิน 쳐다보고. ข้าวก็แบบพยายามไม่มองหน้า 저는 진짜 제 아내가 박옥수 목사님보다도 더 무서울 때가 많아요. บางครั้งเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าภรรยาผมน่ากลัวกว่าอาจารย์พาร์คด้วยซ้ 왜냐하면 ำเพราะว่า 저를 너무 잘 알아요. เขาจะรู้จักผมดีมาก 그래서 어디를 찔러야 คือ 아프다는 เขา 거예요. จะรู้ว่าแทงตรงไหนเจ็บนั่นเอง 그걸 푹 찌를 เขาก็ 때. จะแทงลึกมากเลยครับ 그래서 이제 진짜 그랬는데 แล้วเป็นอยู่อย่างนี้ครับ 말씀이 왔어요. จนวันหนึ่งพระคำมา 에베소도 아까 찾았죠? เมื่อกี้ที่เราอ่านเอเฟซัสจำได้ไหมครับ 5장 봐봐요. บทที่ 5장 5 เอเฟซัสบทที่ 28절 5 ข้อที่ 자막 올려주. 예. 28 ขึ้นให้หน่อยนะครับครับ 이와 같이 남편들 자기 아내 사랑일 재물과 질지 자기 아내를 사랑하는 자는 자기를 사랑하는 것이라. เช่นนั้นแหละสามีจึงควรจะรักภรรยาของตนเหมือนกับรักกายของตนเอง ผู้ที่รักภรรยาก็รักของตนก็รักตนเอง 아, 아내를 사랑하는 게 나를 사랑하는 อ๋อ 거구나. รักภรรยาก็รักตัวเองด้วย 그럼 반대로 아내를 미워하면 อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าเราเกลียดภรรยา 나를 미워하는 อ๋อก็ 거잖아. เกลียดฉันด้วย 왜냐면 하나님이 하와를 데리고 왔을 때 เพราะตอนที่พระเจ้าพาเอวามา 내 뼈 중에 뼈, 살 중에 살이라. บอกว่านี่คือกระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเรา 그게 뭔 말이에요? นั่นแปลว่าอะไรครับ 뼈 중에 뼈, 살 중에 กระดูก 살. จากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเรา 그게 무슨 อัน 말이냐면 นี้คืออะไร 내가 너고 네가 나야. คือแปลว่าฉันคือเธอเธอคือฉันนั่นเอง 남자들 전혀 대답을 안 해요. ผู้ชายไม่มีใครช่วยกันตอบเลย 말씀이 그런 거예요. พระคำว่าอย่างนี้ 아, 그러네요. โอ้เหรอครับ 아내를 사랑, 나를 사랑하는 โอ้ 거네요. รักภรรยาก็คือรักเรา 그 말씀이 อ๋อพระคำนี้ 제 마음을 풀어주었어요. มันช่วยทำให้ใจผมมันคลาย 그러니까 여러분 예배라는 건 คือการนมัสการนะครับ 여러분들이 그렇게 하나님으로 말미암아 다스리고 정복한 걸 내놓는 คือ 거예요. การที่เรามาแล้วได้เอาออกมาครับว่าอ๋อเราได้ปกครองอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นโดยพระเจ้าอย่างไง 여러분 사람이 노력해서 คนเราพยายาม 그 자기가 가지고 있는 그 재화와
가치를 손에 들고 다닐 수 있는 게 돈이잖아요. เราก็พยายามจนได้อะไรมาเป็นตัวเป็นตนแล้วอยู่ในมือกำมือของตัวเองนั่นก็คือเงินนั่นเอง 그 돈이 자기가 가지고 다닐 수 있는 자기 가치와 재물이기 คือ 때문에 เงินมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าเท่านี้เราเก่งเท่านี้นะแล้วเราก็ไปพกไปไหนมาไหนได้แล้วดูเหมือนเป็นอย่างนั้น 그거 없으면 사람들은 막 정신 เพราะ 없잖아요. ฉะนั้นพอไม่มีสิ่งนั้นคนก็จะแบบโอ้ยดูเหมือนเราไม่มีค่าดูเหมือนไม่มีอะไร 여기에 있는 선교사님들이 저보고 쌀국수 사내라고 하더라고요. มิชชันนารีที่อยู่ที่เนี่ยครับเขาก็จะชอบบอกผมว่าทวงผมบอกเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อย 그래서 제가 어제 1,000밭을 줬어요. เมื่อวานผมก็เลยให้ไป1,000 어마어마한 돈이에요. โอ้โหเงินก้อนโตมากเลยนะครับ 진짜 거금이에요. มันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับผมเลย 1,000밭 밀가루 사갖고 바늘로 찍어 먹어봐요. แล้วลองคิดดูเอา 1,000 บาทไปซื้อพวกแป้งหรือข้าวแล้วก็เอามาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวกันเอง 몇 년 먹을 수 โอ้ 있어요. เอาเก็บกินได้เป็นปีเลยครับหลายปีเรื่อย 자, 어쨌든 ยังไงก็ตาม 하나님은 우리에게 그렇게 하시려고 하나님의 형상대로 พระ 지었습니다. เจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์เรามาตามพระฉายาของพระเจ้าเพื่อการนี้ 안타깝게도 แต่ที่น่าเสียดาย 죄가 들어와서 คือบาปได้เข้ามา 그 관계를 깨버렸어요. แล้วก็ทำลายความสัมพันธ์นี้ 사랑의 관계, ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เรื่องความรัก 믿음의 관계, เรื่องของความเชื่อ 생명의 และ 관계. เรื่องของความชีวิต 그걸 다시 이어주는 분이 แล้วผู้ที่จะมาเชื่อมเรากลับไปใหม่ 하나님과 인간 사이의 중보자가 예수인 คือ 거예요. คนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ก็คือพระเยซู 그 예수가 와서 พระเยซูนั้นได้มา 하나님과 우리 사이를 분리시켰던 ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยทำให้เรากับพระเจ้าแยกออกจาก 그 กัน 죄의 문제를 คือ 해결하겠다는 ปัญ 거예요. หาที่เรียกว่าความบาปเนี่ยถูกคลี่คลาย 그래서 예수는 우리의 소망이고 기쁨인 พระเย 거예요. ซูจึงเป็นความหวังและเป็นความยินดีของเรา 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 예, ใช่ครับ 우리가 할 수 없어요. พวกเราทำไม่ได้ 여러분, 우리는 이미 하나님 바깥으로 뛰쳐나가 버렸기 ทุก 때문에 ท่านครับพวกเราเนี่ยออกจากพระเจ้ากันไปเรียบร้อยแล้ว 우리의 힘으로 돌아올 수 ด้วย 없습니다. พลังเรากลับมาไม่ได้ครับ 여러분, 때때로 어항에서 หลายครั้งในอ่างปลา 물고기들이 바깥으로 나갈 수는 있어요. มันจะมีพวกปลาที่กระโดดออกมาแล้วมันออกได้ 너무 물을 많이 부어가지고 น้ำมันเยอะเกินไป 예, 물고기들이 바다닥 하고 어항 바깥으로 뛰어나가요. จนบางทีปลามันกระโดดปุ๊บแล้วมันก็กระโดดหนีออก 그 ไปจากอ่าง 물고기들이 어항 바깥으로 나갈 수는 ป 있어도 ลาเนี่ยมันสามารถออกจากอ่างปลาได้ครับ 다시 들어오는 건 แต่ 불가능해요. เป็นไปไม่ได้ที่จะกลับเข้ามา 그건 누군가가 집어서 넣어주지 않으면 안 돼요. อันเนี้ยจะต้องมีใครสักคนเนี่ยหยิบแล้วก็ใส่เข้าไปถึงจะได้ 그래서 아담과 하와가 선악과를 따먹고 타락을 해서 อาดัมกับเอวากินผลในความสำนึกในความดีความชั่วและเสื่อมทรามไป 하나님의 영역 바깥으로 คือ 나갔어요. ได้ออกพ้นจากในเขตแดนของพระเจ้า 여러분 그 물고기가 바닥에서 เหมือน 떨어져서 ปลาที่หล่นลงพื้น 아무리 몸부림을 쳐도 แล้วพยายามดิ้นอยู่ตรงนั้นขนาดนั้น 다시 여왕으로 들어가는 มันก็ 건 ไม่สามารถกลับเข้าไปในอ่าง 예, ได้ 불가능합니다. เป็นไปไม่ได้ครับ 누군가가 집어서 จะต้องมีใครสักคนหยิบ 넣어주지 않으면 แล้วก็ใส่ลงไป 안 되기 때문에 ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันไม่ได้ 그래서 하나님은 그런 우리를 아시고 พระเจ้าทรงทราบว่าเราเป็นอย่างนั้น 예수님을 이 땅에 보내시겠다고 약속을 จึง 했어요. สัญญาว่าจะส่งพระเยซูลง 그리고 มาบนโลก 예수님이 십자가에서 แล้วพระเยซูจะจึงได้มา 우리가 받아야 될 모든 죄에 대한 저주와 심판을 받으셨습니다. รับการแช่งสาปและการลงโทษทั้งหมดบนไม้กางเขนนั้นทั้งหมดแทนเรา 그리고 히브리서에 보면 แล้วถ้าเราดูในพระคัมภีร์ 그 모든 일을 끝내고 ก็บอกว่าได้ทำสำเร็จทุกอย่างเสร็จสิ้น 하나님 보좌 우편에 앉아 แล้ว 계신다. ไปนั่งอยู่ข้างขวาพระที่นั่งของพระเจ้า 만약에 우리 죄가 남아 있다면 ซึ่งถ้าหากว่าเรามีบาปเหลืออยู่ 예수님은 앉아 계실 수가 พระเย 없습니다. ซูจะไม่สามารถนั่งได้ 왜냐하면 자주 내려오셔야 เพราะพระเยซู 되니까. จะต้องลุกนั่งคือต้องวนไปมาตลอด 근데 예수님은 자주 내려오셔서 แต่พระเยซูไม่จำเป็นต้องมาบ่อย 우리 죄를 해결할 필요가 ๆ เพื่อ 없습니다. ที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องความบาปให้เรา 왜냐하면 하나님은 영원한 세계에 계시기 เพราะพระ 때문에 เจ้าเป็นผู้ที่อยู่ในโลกแห่งนิรันดร์ 우리의 죄를 단번에 영원히 씻어 주시려고 ได้ไถ่บาปของเราเพียงครั้งเดียวชั่วนิรันดร์ 하나밖에 없는 그 아들 예수를 십자가의 길로 가게 했다는 จึง 거예요. ได้ให้พระเยซูซึ่งเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ได้เดินไปในทางของไม้ 그래서 กางเข 우리의 น 모든 죄를
ทำให้ความบาปของเราทั้งหมด 여러분 그 십자가에서 끝냈기 ได้ 때문에 จบลงบนไม้กางเขนนั้นครับ 예수님은 보좌 우편에 앉아 계십니다. พระเยซูจึงไปนั่งอยู่ข้างขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นเอง 만약에 여러분 많은 사람들이 이야기하는 เหมือน 것처럼 ที่คนมากมายพูดครับ 죄를 지을 때마다 용서를 받아야 ถ้า 된다면 ว่าเราต้องได้รับการอภัยบาปทุกครั้งที่ทำบาป 예수님은 앉아 계시면 안 ถ้าอย่าง 돼요. นั้นพระเยซูไม่ควรได้นั่งแล้วแหละครับ 찾아봅시다. แล้วลองดูในพระคัมภีร์นะครับ 히브리서 ในฮีบรู 10장 บทที่ 10절 10 ข้อที่ 10 นะครับ 히브리서 10장 10절입니다. ฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 10 이 뜻을 쫓아 예수 그리스도의 몸을 단번에 들이심으로 말미암아 우리가 거룩함을 얻었노라. และโดยน้ำพระทัยนั้นเองที่เราทั้งหลายได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น 11절 ข้อที่ 11 ด้วยนะครับ 구약의 제사장들은 ฝ่ายปุโรหิตคือปุโรหิตในพันธสัญญาเดิม 단번에 영원히 씻어줄 수 있는 제사장이 아닙니다. ไม่ใช่คนที่จะทำพิธีเพื่อล้างบาปครั้งเดียวจบได้ 그러니까 백성들이 지은 죄만 용서해 줄 수 จึง 있어요. ได้แต่สามารถอภัยเพียงแค่ความบาปที่เขาทำในตอนนั้นนิดหน่อยเท่านั้น 앞으로 지을 죄는 แต่บาปที่จะทำในอนาคต 해결할 수가 없었습니다. ไม่สามารถแก้ไข 왜냐하면 ได้ 그건 짐승의 피기 때문에 เพราะนั่นเป็นเพียงเลือดของสัตว์ 그건 เท่านั้น 온전한 제사가 아니었어요. ไม่ใช่เครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ 그게 온전한 제사였다면 ถ้าเครื่องบูชานั้นสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว 예수는 이 땅에 오실 필요가 พระเยซูก็ 없었겠죠. ไม่จำเป็นต้องลงมาบนโลกนี้เลย 그렇기 때문에 เพราะฉะนั้น 예수님이 이 땅에 오셔야 되는 이유가 เหตุผลที่พระเยซูจะต้องลงมาบนโลกนี้ 짐승의 피로는 우리의 죄가 영원히 끝나지 않기 때문에 คือเนื่องจากว่าด้วยเลือดของสัตว์นั้นไม่ทำให้บาปของเราจบ 예수님이 ไป 오셨고 พระเยซูจึงต้องมา 그리고 그 예수님은 그 우리의 속죄를 이루셨습니다. และพระเยซูนั้นก็ได้ทรงทำการสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ 그래서 เสร็จแล้ว 예 11절 ในข้อที่ 11 นี้บอกว่า 제사장마다 매일 서서 자주 같은 제사를 드려 이 제사 언제든지 죄를 없게 하지 못하거니와 ฝ่ายปุโรหิตทุกคนก็ยืนปฏิบัติกิจอยู่ทุกวันโดยการนำเครื่องบูชาอย่างเดียวกันมาถวายเนืองๆเครื่องบูชานั้นจะลบล้างบาปไม่ได้เลย 12절 ข้อที่ 12 นะครับ 오직 그리스도는 죄를 위하여 한 영원한 제를 드리고 하나님 우편에 앉으사 그랬습니다. แต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาสัตวบูชาเพราะบาปเพียงครั้งเดียวเป็นเครื่องบูชาที่ลบบาปได้ตลอดไปเพราะพระองค์ก็เสด็จประทับเบื้องขวาของพระเจ้า 제가 설교가 끝나면 밑에 내려가서 앉을 겁니다. คือถ้าผมเทศเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมเดินลงไปแล้วผมก็ไปนั่งใช่ไหม 근데 ครับ 아직 설교가 안 끝났어요. แต่ถ้าตอนเนี้ยยังไม่จบใช่ไหมครับเทศยังไม่ 그러니까 จบ 앉으면 안 돼. เพราะฉะนั้นผมนั่งไม่ได้ครับ 예수님이 앉으셨다는 것은 ที่ในนี้บอกว่าพระเยซูไปนั่งแล้วหมายความว่า 다시 일어나셔서 이 땅에 오실 필요가 พระเยซู 없다는 ไม่จำเป็นต้องมาทำงานนี้อีกนั่นเอง 그렇죠? เข้าใจใช่ไหมครับ 그래서 로마서 3장에 ในพระคัมภีร์โรมบทที่ 23절에는 3 ในข้อที่ 23 จึงบอกว่า 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못하거니 เพราะว่าทุกคนทำบาปและจึงและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า 아담 안에서 모든 사람이 죄를 지었고 ในอาดัมเนี่ยทุกคนได้ทำบาปครับ 하나님의 그 영광스러운 기준에 도달되는 사람이 แล้ว 없었다. ก็ไม่มีใครไปถึงจุดที่พระเจ้ามองว่าเป็นพระสิริของพระเจ้า 24절 ในข้อที่ 24 ครับ 그래도 예수 안에 구속으로 말미암아 하나님의 너 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었다. แต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว 여러분 여기서 구속이라는 것은 ในนี้ที่บอกว่าได้ไถ่แล้ว 예, 우리를 구원해 주기 위해서 갚았다는 뜻이에요. แปลว่าได้ทำการจ่ายเพื่อทำให้เรารอดแล้วนั่นเอง 영어로 redemption이라고 ภาษาอังกฤษจะ 하는데 ใช้คำว่า redemption 예, 정당한 값을 주고 가져왔다. 그 แปลว่า 뜻이에요. ได้จ่ายค่าที่สมควรเหมาะกับสิ่งนั้นแล้วไปเอามา 여러분들 핸드폰 가게에서 그냥 가지고 나오면 คือถ้าหากว่าเราไปที่ร้านมือถือแล้วเราหยิบมันออกมาเฉย 도둑놈이 ๆ อ 됩니다. ย่างนี้แล้วก็ขโมยเลย 불의한 자가 돼요. กลายเป็นคนที่ชั่วร้ายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ 근데 내가 값을 지불하면 แต่ถ้าเราจ่ายค่าของมัน 가지고 나오는데 아무 문제가 เราจะ 없습니다. เอามันออกมาก็ไม่มีปัญหา 하나님께서도 พระเจ้าเอง 우리를 하늘나라로 옮기는데
ตอนที่จะย้ายพวกเราไปสู่แผ่นดินสวรรค์ 그냥 데려갈 수가 ก็ 없어. พาไปเฉยๆไม่ได้ 그래서 예수님을 통해서 ก็เลยต้องใช้พระเยซู 우리가 지은 죄에 대한 값을 지불한 겁니다. ให้มาจ่ายค่าความบาปของเราแทนเรา 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 예, 그게 하나님의 뜻이에요. นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า 그래서 그렇게 구원받은 사람들이 และคนที่ได้รับความรอดมาแบบนี้ 하나님의 말씀을 믿는 믿음으로 ด้วยความเชื่อในพระคำของพระเจ้า 그러니까 여러분들이 자녀가 되는 건 คือการที่เรากลายเป็นลูก 노력으로 되는 게 아니라 ไม่ได้เป็นด้วยความพยายาม 하나님의 ครับ 그 약속의 말씀을 받아들임으로 말미암아 돼요. แต่เป็นโดยการรับตามพระสัญญาของพระเจ้า 여러분 구약 성경에 보면 ถ้าดูในพันธสัญญาเดิม 아브라함에게 두 아들이 있었습니다. อับราฮัมนั้นมีลูกสองคน 첫째 아들이 누굽니까? ลูกคนแรกคือใครครับ 이삭, อิสอัก 이스마엘이죠. อิชมาเอลใช่ไหมครับ 이스마엘은 อิชมาเอล 하나님의 말씀을 믿지 못하니까 เป็นเพราะเชื่อพระคำของพระเจ้าไม่ได้ 인간적인 방법으로 และใช้วิธีของมนุษย์ 하갈이라는 몸종을 통해서 โดยผ่านทางหญิงใช้ที่ชื่อว่าฮากา 낳은 아들이에요. เป็นลูกที่เกิดจากคนนั้น 그래서 성경은 그걸 생각으로 낳은 아들이라고 พระคั 그랬어요. มภีร์จึงเรียกคนคนนี้ว่าลูกที่เกิดมาโดยความคิด 정리해 보겠습니다. เราลองดู 창세기 16장 ในปฐมกาลบทที่ 16 นะครับ 창세기 16장 ปฐมกาลบทที่ 1절 16 ข้อที่ 1 ครับ 아브라함의 아내 사라는 생산치 보다였고 그에게 한 여종이 있으니 애굽 사람의 이름은 하갈이라. ฝ่ายนางซารายภรรยาของอับราฮัมไม่มีบุตรให้ท่านนางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮากา 사레가 아브라함에게 이르되 여호와께 나의 생산을 허락지 아니하였으니 원컨대 나의 여종과 동침하라. นางซารายจึงพูดกับอับราฮัมว่าดูเถิดพระเจ้าไม่ทรงโปรดให้ฉันมีบุตร ขอจงเข้าไปหาคนใช้ของฉันเถิดบางทีฉันจะได้มีบุตรโดยนั้น 하나님은 뭐라고 말했습니까? พระเจ้าบอกว่าอะไรครับ 예, 아브라함과 사라에게 아들을 주겠다고 พระเจ้า 약속했어요. เนี่ยสัญญากับอับราฮัมกับซาร่าว่าจะให้ลูก 근데 시간이 แต่ 지나니까 เมื่อเวลาผ่านไป 분위기가 그렇지 않아요. บรรยากาศมันไม่เป็นอย่าง 그래서 นั้น 사라가 생각이 들어갔어요. แล้วซาร่าก็เลยมีความคิด 아, เข้ามา 나는 늙었지만 ใช่ฉันมันแก่แล้ 내 ว 남편이라도 แต่อย่างน้อยสามีของฉัน 젊은 여자와 동침을 해서 아들을 낳았으면 좋겠다. ถ้าไปนอนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังสาวอยู่ก็จะได้มีลูกไง 그건 생각을 따라 낳은 อันนั้น 아들. เป็นลูกที่เกิดจากความ 그래서 คิด 이스마엘은 나중에 쫓아내라고 그랬어요. ตอนหลังก็เลยมีการไล่อิชมาเอลอ 그 อก 말씀으로 낳은 아들 เพ 아니야. ราะนั่นไม่ใช่ลูกที่เกิดจากพระค 생각으로 낳은 ำ 아들이야. นี่เป็นลูกที่เกิดจากความคิด 오늘날 우리에게도 똑같아요. ทุกวันนี้เราก็เหมือนกันค 내가 รับ 착하게 살고 เราใช้ชีวิตเป็นคนดี 선하게 살고 ใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่ดี 남을 위해서 เสีย 희생하고 สละเพื่อคนอื่น 좋은 행실을 가지면 เราถ้าหากว่าเรามีการกระทำที่ดี 하나님이 나를 의롭게 하고 อ๋ 구원할 อ 것 พระเจ้าก็ 같아요. จะทำให้เราเป็นคนชอบธรรมแล้วก็ช่วยกู้เรา 그건 생각입니다. อันเนี้ยเป็นความคิด 하나님은 그렇게 되는 게 아니고 พระเจ้าไม่ใช่อย่างนั้น 예수가 너의 모든 죄를 다 พ 해결했어. ระเจ้าเนี่ยบอกว่าเยซูเนี่ยได้ไถ่บาปได้แก้ปัญหาเรื่องบาปเธอทั้งหมดแล้ว 그리고 예수님은 이야기했어. แล้วเยซูก็บอก 내가 ว่า 너의 모든 죄를 다 해결했다. ฉันได้แก้ปัญหาความบาปของเธอทั้งหมดแล้ว 그걸 한마디로 ด้วยประโยคหนึ่งเนี่ย 다 이루었다 그 ก็ 말이죠. เลยพูดว่าสำเร็จแล้ว 이제 그걸 여러분들이 말씀으로 받아들이면 ถ้าหากว่าพวกคุณรับสิ่งนี้รับพระคำนี้เข้ามา 그 말씀을 받아들인 사람에게 สำหรับคนที่รับพระคำนี้ 그래 그게 의로운 거야. ก็จะบอกว่านั่นแหละชอบธรร 그게 มเนี่ย 의야. แหละความชอบธรรม 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그를 하나님의 아들로 받아주는 거예요. แล้วก็รับเขาเป็นลูกของพระเจ้า 야고보서 봅시다. เราในพระคำยากอบครับ 저기 요한계시록 앞에 อยู่หน้าวิวรณ์นะครับ 베드로 전후서 앞에 야고보서 1장 หน้าวิวรณ์หน้าเปโตร1 เปโตรจะมียากอบอยู่นะครับ 야고보서 1장 18절 ยากอบบทที่1ข้อที่18นะครับ 읽겠습니다. จานนะครับ 그가 그 조물 중에 우리로 한 첫 열매가 되게 하시려고 자기의 뜻을 쫓아 진리의 말씀으로 우리를 낳으셨느니라. โดยทรงตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดโดยสัจจะวาทะ
เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นอย่างผลแรกแห่งสรรพสิ่ง 그 ซึ่งพระองค์ทรง 말씀이 สร้าง 씨예요. นี่คือพระคำซึ่งเป็นเมล็ด 그걸 받아들이면 เมื่อตอนที่รับสิ่งนั้น 예, 하나님의 자녀가 되는 ก็ 겁니다. จะได้เป็นลูกของพระเจ้า 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 여러분 여자들이 ผู้หญิงเนี่ยครับ 일생 동안 ทั้งชีวิต 임신이 가능한 상태에서 จะอยู่ในสภาพที่สามารถตั้งครรภ์ได้ 난자를 500개 정도 만들어내요. คือหมายความว่าสร้างไข่ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 500 ครั้ง 대부분 한 달에 한 개씩. ส่วนใหญ่แล้วคือเดือนละ1 ครั้ง 그래서 가임 여성이 ผู้หญิงตอนที่อยู่ในช่วง 난자를 ตั้งครรภ์ได้ 500개 정도 만드는데 คือเป็นช่วงที่สร้างไข่ขึ้นมาแล้ว 남자의 500 ครั้ง 씨를 만나지 못한 여자의 씨는 죽은 피로 나가요. แต่เมล็ดพันธุ์นี้ของผู้หญิงที่ไม่สามารถเจอกับเมล็ดพันธุ์ของชาย 성경에서는 ก็จะออกไปเป็นเลือด 성경에서는 그 기간을 불결기라고 그랬어요. ซึ่งในพระคัมภีร์จะเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วงที่เป็นมนทิน 부정한 기간. เป็นช่วงมนทิน 어이 ครับ 그 생리적인 현상인데 왜 그게 아우. 불결기예요? มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มีการประจำเดือนไม่ใช่หรอทำไมจึงเป็นมนทิน 여러분 이런 눈에 보이는 물질적인 현상은 คือสิ่งที่เราเห็นจากภายนอกที่เป็นเรื่องร่างกายหรือวัตถุเนี่ย 보이지 않는 세계를 설명해 주는 거예요. มีไว้สำหรับเพื่ออธิบายโลกที่มองไม่เห็นโลกของพระเจ้า 그걸 설명해 주기 위해서 하나님이 보여주는 คือพระ 거예요. เจ้าให้เห็นสิ่งเหล่านี้เพื่ออธิบายโลกของพระเจ้านั่นเอง 그렇죠? ใช่ไหมครับ 예, 그러니까 여자의 씨가 พูดง่ายๆก็คือเมล็ดพันธุ์ของหญิง 남자의 씨를 만나지 못하면 죽어 나가요. ถ้าไม่ได้พบกับเมล็ดพันธุ์ของชายเขาก็จะตายแล้วก็ออกไปจากร่าง 하나님은 그거 불결기라고 그랬어요. พระเจ้าเรียกช่วงสัปดาห์นี้ว่าสัปดาห์มนทิน 여러분들이 태어나서 죽을 때까지 ตั้งแต่เราเกิดจนวันตาย 한 번도 하나님의 말씀을 마음의 믿음으로 받아들인 적이 ถ้า 없다면 ว่าเราไม่เคยได้รับพระคำของพระเจ้าเป็นความเชื่อเลยสักครั้งเดียว 뭐 장관이 되든지 ไม่ว่าเขาจะเป็นรัฐมนตรี 사장이 되든지 ไม่ว่าเขาจะเป็นประธานบริษัท 대통령이 หรือเขา 되든지 จะเป็นประธานาธิบดี 하나님의 기준에는 ในมาตรฐานของพระเจ้า 너는 불결기를 보냈어. ก็มองว่าเธอผ่านช่วงมนทิน 너는 부정한 삶을 เธ 살았어. อใช้ชีวิตที่เป็นมนทิน 천국에 들어오는 걸 거부당해. แล้วก็ถูกปฏิเสธที่จะเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ 세상 사람들의 판단에는 어쩔지 몰라도 ไม่รู้นะครับว่ามาตรฐานโลกนี้เขาจะว่าไงแล้วแต่เขา 하나님은 무엇을 카운트하냐면 แต่พระเจ้านับจากอะไร 너 어려운 거 알아. รู้ว่าเธอลำบา 너 ก 힘들었던 거 알아. รู้ว่าเธอ 너 ลำบาก 고생했던 거 알아. รู้ว่าเธอทุกข์และเหนื่อย 근데 너는 그 기간 동안 แต่ระหว่างนั้นเนี่ย 내 말을 믿음으로 받아들인 적이 เธอ 있어? เคยรับคำของเราเป็นความเชื่อไหม 없어? ไม่มีหรอ 그럼 너는 불결기야. งั้นเธอก็เป็นมนทิน 너는 72년 동안 ตลอด 72 ปี 너는 นะ 부정한 삶을 เธอ 산 ใช้ชี 거야. วิตเป็นมนทิน 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그 믿음의 사람들은 คนแห่งความเชื่อ 하나님의 사람들은 คือคนของพระเจ้า 그가 어떤 형편이든지 ไม่ว่าสถานการณ์ 그 위치에서 อยู่ตรงนั้น 하나님이 정해준 그 ใน 위치에서 จุดที่พระเจ้าทรงให้ 어렵든지 쉽든지 ไม่ว่ามันจะยากหรือง่าย 힘들든지 ไม่ว่า 힘들지 않든지 ไม่ว่ามันจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย 말씀을 경험하다가 가는 거예요. ก็ได้มีประสบการณ์กับพระคำแล้วไป 여러분 그게 멋진 삶이에요. นี่คือชีวิตที่เท่ครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 하나님은 여러분들이 편안하게 사는 거 관심 พระเจ้า 없어요. ไม่ได้สนใจเรื่องการใช้ชีวิตสบายของเรา 여러분들이 성장하기를 원하는 แต่พ 거예요. ระเจ้าต้องการให้เราเติบโต 뭐 여러분들이 인기를 얻고 อ๋อเรามีชื่อเสียงเหรอ 믿었더니 잘 되고 อ๋อเรากลายเป็นได้ดีเหรอ 뭐 자식이 หรือ 번창하고 ลูกๆได้ดีอย่างเงี้ยเหรอ 여러분 그런 건 일반적인 그냥 축복이에요. อันนั้นมันเป็นพรที่แบบดูแบบเรื่องคน 하나님은 ธรรม 그런 ดา 것에 관심이 없고 ซึ่งพระเจ้าไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้ 야 제가 내 말을 받아들이네. อ๋อคนนี้เขารับคำของเรา 여러분 그래서 제일 먼저 สิ่งแรกเลยครับ 우리가 이 복음의 말씀을 마음의 믿음으로 받아들이면 เมื่อเราได้รับพระคำข่าวประเสริฐนี้เป็นความเชื่อ 그 ก่อน 사람이 하나님의 아들이 되는 คนนั้น 거예요. ก็จะได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 그래서 말씀으로 낳았다 그러는 거예요. แล้วก็เลยบอกว่าได้คลอดมาด้วยพระคำนั่นเอง 여러분들이 거듭나기 전에 ก่อนที่เราจะเกิดบังเกิด 하나님의 ใหม่ 말씀과는 아무 상관이 เรา 없었어요. เป็นคนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับพระคำ 그냥 어렵거나 อ๋อเราก็ลำบาก 좋았거나 เราก็ดีก็ดี 성공했거나 จะประสบความสำเร็จก็ 인기가 ดี 있었거나 มีชื่อเสียงก็ดี 사람들에게 좋은 평판을 받았거나 หรือได้รับคำชื่นชมจากคน 하나님은 아무 관심이 พระ 없어요. เจ้าไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그 관심 พระเจ้า 없어요. ไม่ได้สนใจเรื่อง 야, 제가 내 말을 들었네. โอ้เขาฟังฉัน 내가 하는 말을 โอ้ 받아들였네. เขารับคำของฉัน 그래서 아담과 하와가
อาดัมกับเอวา 하나님의 말씀과 함께 있었을 때 ตอนที่อยู่กับพระคำของพ 아무 ระเจ้า 문제 없었어요. ก็ไม่มีปัญหาอะไร 벗었으나 부끄러워하지 아니했다. บอกว่าเปลือยกายแต่ไม่ 근데 나중에 하나님을 잃어버리니까 แต่หลังจากนั้นพอสูญเสียพระเจ้า 뭐라고 ก็จะ 이야기합니까? พูดว่าอะไรครับ 내가 벗었으므로 두려워하여 บอกว่า 숨었나이다. เนื่องจากข้าพเจ้าเปลือยกายจึงได้หลบและอาย 여러분들이 และหลบและซ่อน 가난한 것으로 ตัว 부끄러우면 안 돼요. จริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะอายเพราะยากจน 아, 나는 정말 깊은 산골에 살기 때문에 문명의 혜택을 못 โอ้ 받았어. ยฉันอยู่ภูเขาลึกหลังเขาโน่น 나는 ฉันก็เลยไม่ได้ 글도 รับ 잘 ประโยชน์ 몰라. แล้วฉันเองอ่านหนังสือไม่ออก 난 문화 혜택을 받지 못했어. ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับความเจริญพวกนี้ 여러분들이 절대 그런 걸로 부끄러워하면 안 เรา 됩니다. ห้ามอายเพราะเรื่องแบบนี้เด็ดขาด 하나님을 모르는 것으로 เรา 부끄러워해야 ควร 돼. จะอายเพราะเราไม่รู้จักพระเจ้าที่มากกว่า 말씀과 상관없는 삶으로 เรา 부끄러워해야 ควร 돼. จะอายเพราะเราใช้ชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระคำมากกว่า 하나님은 그런 걸로 부끄러워하지 말라고 พ 그랬어. ระเจ้าบอกอย่าอายเพราะเรื่องพวกนั้น 누가 너의 벗었음을 고하였느냐? ใครบอกว่าเจ้าเปลือยกาย 왜 그게 부끄러운 것이 ทำไม 돼? มันจึงกลายเป็นความอายได้ 키 작은 것이 왜 부끄러운 것이 돼? ทำไมเป็นตัวเตี้ยแล้วทำไมถึงเป็นความ 피부가 อาย 새카만 게 왜 หรือ 부끄러움이 ผิว 돼? คล้ำแล้วทำไมถึงเป็นความอาย 왜 글을 잘 모르는 게 หรือ 부끄러워요? อ่านหนังสือไม่ค่อยได้หรือการศึกษาน้อยทำไมจึงเป็นความอาย 가난한 것이 왜 부끄러움이 돼야 돼? ความยากจนทำไมจึงเป็นความอาย 그런 건 마귀가 가르쳐 준 부끄러움이에요. มันเป็นความอายที่มาสถานให้ทั้ง 이 นั้น 사회가 สังคมนี้ 하나님을 떠난 인간들이 คือมนุษย์ทั้งหลายที่ออกจากพระเจ้าไป 자기들끼리 합의하에 พวกเขาตกลงกันเอง 어떤 기준을 หรือ 정해놓고 กำหนดมาตรฐานอะไรบาง 이 อย่าง 정도면 상위 몇 프로로 인정해 주자. แล้วก็บอกว่าอ๋อถ้าเท่านี้ก็คือท็อป100% 거기에 미달되는 사람은 อ๋อถ้าหากว่าข้างล่างเนี้ย 열등한 사람, อ๋อเป็นพวกคนชั้นต่ำ 찌질이 หรือว่าพวกคนแบบโอ้ดูไม่มีอะไร 실패한 เลย 사람 เป็นคนล้มเหลว 그건 세상의 규정입니다. อันนี้เป็นมาตรฐานโลกครับ 알겠습니까? เข้าใจหรือเปล่าครับ 하나님은 그런 걸로 แต่ 부끄러워하지 พ 마. ระเจ้าบอกเธอไม่ต้องอายเพราะเรื่องแบบนั้น 네가 벗었을 때 문제 안 됐잖아. เธอตอนที่เธอไปไกลก็ไม่ได้เป็นปัญหานี่ 내 영광이 너를 덮어주고 เพราะ 있었잖아. ว่าเกียรติของเราปกคลุมเธออ 내 ยู่ 사랑이, ความรักของ 내 เรา 지혜가 สติปัญญาของเรา 너를 다 가리고 ปก 있었잖아. คลุมเธอไว้ทั้งหมดนี่นะ 네가 하나님을 잃어버린 것 때문에. แต่เพราะว่าเธอสูญเสียพระเจ้า 그래서 동산에서 벗었으므로 두려워했다. เพราะฉะนั้นเขาเขียนไว้ว่าเขาเปลือยกายจึงอายนั่นเอง 여러분 거기가 에덴 동산이었어요. ตรงนั้นเนี่ยเป็นสวนเอเดน 예, 형편은 에덴인데 สถานการณ์เป็นเอเดน 하나님을 잃어버리니까 แต่พอเขาสูญเสียพระเจ้า 두렵다고 했어요. เขาก็กลัวครับ 근데 다윗은 แต่ดาวิด 시편 23편에 ในสดุดีบทที่ 내가 23 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 두려워하지 않는 แม้ 것은 ข้าพเจ้าเดินในหุบเขาเงามัจจุราชข้าพเจ้าก็ไม่กลัวสิ่งใด 주께서 나와 함께 하심이라 그랬습니다. เพราะว่าพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า 사망의 음침한 골짜기에 있는데 แม้จะอยู่ในหุบเขาที่เป็นความตาย 하나님과 함께 있는 다윗은 두려워하지 แต่ดา 않겠다. วิดที่มีพระเจ้าอยู่ด้วยไม่กลัวครับ 여러분 낙원에 있지만 ทุกท่านครับเมื่ออยู่ในแผ่นดินที่แบบดูสวรรค์มากเลย 예덴이라는 유토피아에 คือ 있지만 เอเดนหรือที่เรียกว่ายูโทเปีย 그 마음에 하나님이 แต่ 떠나버리니까 พอพระเจ้าออกไปจากใจเขา 모든 것이 문제가 ทุก 됐습니다. อย่างเป็นปัญหาหมดเลย 여러분 예수님이 여러분들의 모든 죄를 씻어주셨다는 걸 ทุก 아십니까? ท่านครับทุกท่านทราบไหมครับว่าพระเยซูได้ลบล้างความบาปของทุกท่านหมดเลย 믿습니까? และเชื่อไหมครับ 믿습니까? เชื่อไหมครับ 예, 그러면 ใช่ครับถ้างาน 여러분 พวก 기뻐하십시오. คุณก็ดีใจเถอะครับ 이제 하나님은 아까도 이야기했지만 เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ 여러분들이 가난하냐 부자냐 건강하냐 병 아무 관심 พระ 없어요. เจ้าไม่ได้สนใจเลยว่าพวกคุณเป็นคนยากจนเป็นคนรวยจะมีหรือไม่มีไม่สนใจ 그건 우리가 가지고 있는 관심이에요. มันเป็นเพียงแค่ความสนใจที่เรามี 하나님은 성장하기를 แต่ 원해요. พระเจ้าต้องการให้เราเติบโต 여러분 아이가 굉장히 예뻐요. ทุกท่านครับเด็กเนี่ยน่ารักมาก 한 5살 6살 됐을 때 진짜 예뻐요. ตอนประมาณ 5-6 ขวบคือน่ารักมากๆเลย 근데 예쁘다고 그대로 있어야 돼요. แต่น่ารักมากจนแบบสตาร์ฟไว้อย่างนั้นเลยดีหรือเปล่าครับ โอ้ 귀엽다. น่ารักจังเลย 몇 살이니? อายุเท่าไหร่หรอ 50살입니다. 50แล้วครับ 예뻐요, 징그러워요. อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าน่ารักหรือน่าขยะแขยงครับ 그건 예쁜 게 อย่าง 아니에요. นั้นไม่น่ารักแล้วครับ 그건 징그러운 อย่างนี้ 겁니다. เรียกน่าขยะแขยง
여러분들이 구원받고 พวกเราเนี่ยได้รับความรอดกันมา 왜 เนี่ย 하나님이 이런저런 형편도 주고 문제도 주고 어려움도 พระ 주고 เจ้าให้ปัญหาความยากลำบากให้สถานการณ์ให้อะไรหลายๆอย่างเยอะแยะทำไม 그걸로 자라야 โอ้โด 돼 ยสิ่งเนี้ยเราต้องเติบโต 성장해야 เราต้อง 돼 เติบโตกันขึ้น 그래서 죽은 교회는 ถ้าเป็นโบสถ์ที่ตาย 늙은 어린아이들로 가득 차 있고 เต็มไปด้วยคนแก่ที่ดูเด็ก 여러분 성장하는 교회는 แต่โบสถ์ที่เติบโต 예, 마음이 하나님으로 말미암아 젊고 จิตใจนั้นเนี่ยมันหนุ่มสาวด้วยจิตใจด้วยพระเจ้า แล้วก็มีความเติบโต 그게 성숙된 นั่น 사람 แหละคือคนที่เติบโต 단단한 จริง 식물도 먹고 ๆไม่ว่าจะเป็นอาหารแข็งก็กินได้ 매운 것도 อาหาร 먹고 เผ็ดก็กินได้ 그죠? ใช่หรือเปล่าครับ 다 소화시킬 수 แล้ว 있는 ก็สามารถย่อยได้หมด 하나님이 여러분들을 그렇게 이끌어가고 싶어 พระ 하시는 เจ้าเนี่ยอยากจะนำพวกเราไปอย่างนั้น 그래서 다스리고 정복하는 จึงได้บอกว่าให้เราปกครองและอยู่เหนือมัน 가난하지만 ถึงแม้ยากจน 모든 걸 가진 แต่ 자 เป็นคนที่มีทุกอย่าง 무명한 자 หรือเป็ 같으나 นคนที่มีเหมือนไม่มีชื่อเสียง 유명한 자 แต่เป็นคนที่มีชื่อเสียง 없는 자 เหมือน 같으나 เป็นคนที่ไม่มี 모든 걸 가진 자 แต่เป็นคนที่มีทุกอย่าง 여러분 그게 다스리는 겁니다 นั่นคือการปกครอง 그래서 เหนือสิ่ง 여러분들이 นั้น 예배 때 와서 ตอนที่ทุกท่านไปร่วมนมัสการ 예 저는 이거 다스렸습니다 ใช่ครับพระเจ้าเราได้ปกครองอยู่ 저는 เหนือ 이거 สิ่งนี้ 정복했습니다 พระเจ้าผมปกครองสิ่งนี้แล้ว 그리고 제가 번성시켰습니다 แล้วก็ได้เพิ่มพูนทวีขึ้น 하나님이 기뻐하실 겁니다 พระเจ้าดีใจมากครับ 그래서 여러분들 주변에 있는 많은 사람들이 เพราะฉะนั้นกับคนมากมายที่อยู่รอบตัว 그 เรา 예수님으로 말미암아 ด้วยบ้านพระเยซูพระองค์นั้น 행복해하고 จะได้มีความสุขครับ 기뻐하고 จะได้ดีใจค 그리고 รับ 다른 사람들이 볼 때 แล้วเมื่อคนมากมายมอง 아, 저는 배운 것도 없는 것 같고 ก็อาจจะมองว่าอุ๊ยแต่เธออาจจะดูไม่มีการศึกษานะเนี่ย 몸도 병약한 것 แล้วดู 같고 เหมือนเธอก็ไม่ได้ดูแข็งแรงดูอ่อนแอ 뭐 많이 배운 것 같지도 ก็ 않는데 ดูไม่ได้มีการศึกษาสูงอะไร 되게 자유롭네 แต่ทำไมเธอดูอิสระจัง 담대하네 ทำไมเธอดูกล้าหาญจัง 그래서 여러분들의 평안에 대해서 물을 때 แล้วเมื่อเขาถามถึงความสงบสุขของเรา 여러분들이 담대하게 예수 그리스도를 เรา 소개하십시오 ก็แนะนำพระเยซูคริสต์อย่างกล้าหาญครับ 그게 여러분 우리의 목적입니다 นั่นคือสิ่งที่เป็น 우리가 เป้า 이 หมายของ 땅에 เรา 존재하는 นั่น 이유입니다 คือเหตุผลที่เรายังอยู่บนโลกนี้ 그렇게 ครั 살 บ 때 가치가 있고 ตอนที่เราใช้ชีวิตนี้จึงมีค่า 아름답고 สวยงาม 의미 있고 และมีความหมาย 보람된 삶인 เป็น 겁니다 ชีวิตที่มีคุณค่า 전 มี 정말 ความหมาย 거듭나기 전에 ก่อนผมได้รับการชำระ 너무 บาป 처참했어요 ผมใช้ชีวิตที่ดูน่าสมเพชครับ 나도 예수 믿고 싶어 เราก็อยากเชื่อพระเยซู 어떻게 믿어? แล้วมันต้องเชื่อยังไงอ่ะ 대답을 못했어요 ผมไม่รู้คำตอบ 얼마나 부끄러운지 แล้วผมก็ 몰라 อายมาก 이제 구원받고 ๆ แต่หลังได้รับการชำระบาป 예수님을 알아가는 기쁨 แล้วเริ่มรู้จักพระเยซูมากขึ้น 말씀 속에 하나님을 경험해가는 เริ่ม 기쁨 มีโอกาสได้สัมผัสกับพระเจ้าในพระคำประสบการณ์เหล่านั้น 어려울수록 ยิ่งยากลำบาก 힘들수록 ยิ่งเหนื่อย 그게 더 빛이 나는 แต่ 거예요 กลับยิ่งมีแสงสว่างส่อง 저는 มา 아무것도 아니지만 ผมดูเหมือนไม่มีอะไร 여러분들이 정말 그런 행복한 사람이 되기를 하나님이 แต่ 원하십니다 พระเจ้าเนี่ยต้องการให้พวกคุณกลายเป็นคนที่มีความสุขแบบนั้น 그래서 ครับ 여러분들을 자녀 삼았습니다 พระเจ้าจึงให้พวกคุณทุกคนเป็นลูกของพระเจ้า 여러분들의 실력으로 된 게 아니라 ไม่ได้เป็นด้วยความ เย สา ซู มารถ 님이 ของ 하신 เราแต่ด้วยสิ่งที่พระเยซูท 그 일을 ำด้วยสิ่งนั้น 말씀을 통해서 보냈을 때 โดยผ่านทางพระคำได้ส่งไม้กับเรา 여러분들이 그걸 받아서 แล้วเราก็รับสิ่งนั้น 구원받았기 때문에 แล้วเราได้รับความรอด 야 내가 말씀으로 낳은 아들이다 เราจึงพูดว่าอ๋อนี่คือลูกที่มาด้วยพระค 사단은 생각을 ำ 넣어서 มารซาตานพยายามใส่ความคิด 가라지만 만들고 ทำให้เหมือนว่าจะแข็งแกร่ง 쭉정이만 อ่ะ 만들어내지만 สุดท้ายแล้วเป็นเพียงแค่แกลบเท่านั้น 하나님이 우리를 알곡되게 하셨습니다 แต่พระเจ้าเนี่ยให้เราเป็นเนื้อในก็คือเป็น 얼마나 ข้าว 기쁜 일입니까 มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เป็นสิ่งที่น่ายินดีและน่าขอบคุณครับ 정말 여러분들이 이 타일랜드에서 ในประเทศไทยแห่งนี้ 복받은 사람들이라는 พวก 게 เราคือคนที่ได้รับพรครับ 얼마나 감사한지 เป็นสิ่ง 모르겠습니다 ที่น่าขอบคุณมากๆครับ 아멘 อาเมนนะครับ 기도하겠습니다 อธิษฐานร่วมกันครับ 사랑하는 하나님 아버지 고맙고 감사합니다 พระเจ้าพระบิดาที่ผู้ทรงรักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ครับ 정말 한 줌의 흙덩어리에 불과한 죽어있는 저들이었는데 พวกเราเป็นเพียงแค่แผ่นผงคลีดินกำมือหนึ่งที่ได้แต่ต้องตายเท่านั้น 하나님 우리에게 생명을 허락해 주셔서 แต่พระเจ้าทรงอนุญาตให้ชีวิตแก่พวกเรา 우리를 구원하시고 ได้ทรงช่วยกู้เรา 당신의 자녀 삼았습니다 แล้วให้เราเป็นลูกของพระองค์ 이제 우리가 잠시 나그네 인생을 사는 동안 ในช่วงเวลาที่พวกเราใช้ชีวิตเป็นพเนจรในโลกนี้ 하나님의 สักครู่ 그 거룩한 말씀처럼
ก็เหมือนดังพระคำของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ 생육하고 번성하며 ให้พวกเราได้เพิ่มพูนทวีขึ้น 다스리고 정복하는 삶을 살게 และได้ใช้ชีวิต 하시옵소서. ที่ปกครองและอยู่เหนือมันด้วยครับ 여기 며칠 있는 동안 ช่วงเวลาหลายวันที่เราอยู่ที่ 우리 นี่ 사랑하는 형제자매들의 마음을 복되게 하시고 ขอพระองค์ทรงให้จิตใจของพี่น้องสมาชิกที่พระองค์ทรงรักได้เป็นพร 이들이 정말 가난하고 좀 없는 것 같지만 ดูเหมือนพวกเขาจะยากจนหรือไม่มีอะไร 이들 마음에 แต่ในใจของพวกเขา 하나님의 말씀이 선명해지고 ให้มีพระคำที่ชัดเจนละเอียดขึ้น 분명해지고 แล้วก็เห็นคมชัด 뚜렷해지게 되기를 바랍니다. ได้เห็นอย่างชัดเจนครับ 감사합니다. ขอขอบคุณพระองค์ 예수님의 ครับ 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน 마치겠습니다. จบเท่านี้นะครับ